Now that means Perry will have to work a little bit, not too much. She's good. So, as I was saying before I pushed the record button, it's not the body consciousness, the name you have, the personality in this life that changes. It's the Atma. And when the Atma wakes up more on these journeys, it changes the physical consciousness you grew up with. ก่อนที่เราจะมีการบันทึกนะคะเราได้พูดกันว่าไม่ได้เป็นจิตสำนึกรู้จากร่างกายของเราที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่าเป็นจากการที่อัตมาของเราได้มีการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกมีการเปลี่ยนแปลงแล้วดาวน์โหลดพลังงานนั้นเพื่อเปลี่ยนแปลงร่างกายทางกายภาพของเรา I bring this up not because you haven't heard it before, you don't know it. I do it because I want it at the forefront of your awareness as we begin this journey. การที่สกอตพูดสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้นะคะเราเคยรู้มาก่อนแต่เราอาจจะลืมไปแต่ว่าสกอตพูดถึงมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อเราได้มีการเตรียมตัวได้เตรียมจิตสำนึกของเราก่อนจะออกเดินทาง There's an old saying, life is short and then you wake up. บอกว่ามันเหมือนกับว่าชีวิตเราสั้นๆนะคะแล้วก็ตื่นมาอีกทีหนึ่ง Sometimes we wake up while we're still alive. บางทีเราตื่นมาขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ If we're really lucky. ถ้าเราโชคดี This work is all about helping change things, not just for planet Earth, but for the whole universe that we are expected to play in one day. งานนี้นะคะเป็นการจุดประสงค์ก็คือเป็นการช่วยเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เฉพาะดาวโลกของเราแต่ว่าช่วยเปลี่ยนแปลงจักรวาลทั้งหมดนะคะแล้วก็เป็นการเตรียมการให้พวกเราซึ่งเราจะได้เข้าไปอยู่ในได้มีส่วนร่วมในจักรวาลนั้นในวันหนึ่งข้างหน้า It is not beings from other worlds that need to catch up with science to travel around the stars and travel through multi-dimensions. It's not them. It's Earth people that need to catch up. ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่พวกเขาดวงดาวต่างดาวต่างๆที่ต้องมีการเรียนรู้เรื่องของดวงดาวจักรวาลหรือการเดินทางนะคะแต่เป็นคนบนโลกนี่แหละค่ะต้องไปติดตามไปเรียนรู้เรื่องราวของการเดินทางด้วยจักรวาลต่างๆ Even in ancient Lemuria, before the last polar shift over 100,000 years ago, towards the end of that culture, they had craft that could go to other planets. เมื่อแม้แต่สมัยเลมูเรียเมื่อประมาณแสนปีก่อนนะคะก่อนที่จะมีการเราเรียกว่าขั้วแม่เหล็กโลกสลักในสมัยนั้นก็มียานที่สามารถเดินทางได้ Going back millions of years before that on this earth were also advanced cultures. ย้อนหลังกลับไปเป็นหลายล้านปีก่อนบนดาวโลกใบนี้นะคะในสมัยนั้นก็มีเขาเรียกว่าเผ่าพันธุ์ที่วิวัฒนาการมาก So obviously something happened along the way that put Earth really in the background when it comes to what's going on out in space. ๆแสดงว่ามันมีบางอย่างเกิดขึ้นกับโลกนะคะทำให้โลกของเราเหมือนกับเดินถอยหลังกลับไปไม่สามารถจะเข้าไปร่วมในอวกาศได้ When we go aboard the Emerald Star Cruiser in a little while, it won't be the first time you've been aboard such a ship. อีกในอีกไม่นานในอีกสักครู่นี้นะคะเราจะไปกันที่เราเรียกว่ายาน Emerald Star Cruiser ซึ่งอยู่ที่ดาวเสาร์มันไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะคะที่พี่ได้ไป Very important to know this because otherwise, how on this earth and the internet or everywhere, anywhere else are you going to find this out? มันเป็นเรื่องสำคัญนะคะถ้าเกิดว่าได้รู้เรื่องราวเหล่านี้ก่อนนะคะแล้วก็เราจะไม่สามารถหาข้อมูลนี้ได้จากที่อื่น Nobody's taught it growing up. ในบนโลกไม่มีใครสอนเรื่องนี้ตอนที่เราเติบโตขึ้นมา Psychics don't really know it. เรื่องของพลังงานไซคิกต่างๆก็ไม่รู้เรื่องนี้ The religions on earth don't really know this. ศาสนาบนโลกก็ไม่รู้เรื่องนี้ But you once knew it well a long time ago. แต่พี่เองเมื่อนานมาแล้วก็รู้เรื่องนี้อย่างดี It's important to let yourself have this win, have this knowing as it comes about. Let yourself have the knowing certainty awaken in you. สำคัญมากๆนะคะที่พี่จะต้องอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ When I cross over into new territories in the upper realities that I've never been in, I always have to stretch myself to be able to allow me to know what just happened because it's so far removed from Earth. You really have to work hard to get it all the way down here. ในครั้งแรกตอนที่สกอตข้ามขอบเขตไปยังที่เราเรียกว่า upper world นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่สกอตก็ไม่เคยรู้มาก่อนสกอตเองก็ต้องมีการขยายขอบเขตของการเรียนรู้ของตัวเองนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องยากนะคะที่จะนำทุกอย่างกลับมาอย่างที่ที่ lower world Consider that all along in your destiny as an Atma,
You were meant to be here at this moment on this journey. ลองพิจารณานะคะว่าในรูปแบบของอัตมานะคะก็คือว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นเวลาของพี่ที่ทำให้พี่อ่ามาออกเจอร์นี่ในวันนี้นะคะ Shantial and Tonaltial, you've heard those names before, are standing behind you right now. ชอนทิวโทนูทิวซึ่งพี่เคยได้ยินชื่อของพวกเขาแล้วนะคะยืนอยู่ด้านหลังพี่ตอนนี้ Dantiam and Lamtiam are standing behind Pari for her benefit. ดอนเทียมรันเทียมอยู่ด้านหลังแพรรี่นะคะเพื่อแพรรี่ Satnam and Torellian are standing behind me for the journey. ซัตนามและทอร์เรนยืนด้านหลังสกอตนะคะเพื่อประโยชน์ของสกอต One of the kindest things I ever experienced them do is place one of their hands on each of my shoulders. มันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเมตตาอย่างที่สุดนะคะซึ่งพวกเขาได้ทำนะคะพวกเขาวางมือแต่ละข้างบนไหล่ของสกอต Takes that kind of encouragement to do this kind of work on this planet. เป็นการให้กำลังใจนะคะแล้วก็ให้กำลังใจสกอตนะคะเพื่อในการทำงานในวันนี้บนโลก And people on earth in general, most people in government and religions, and I've said this before, I'm not criticizing them or condemning them or judging them at all. They're just operating in subconscious fear. That's why the world stays like it is. คนบนโลกนะคะไม่ว่าเป็นผู้นำศาสนานักการเมืองหรือคนต่างๆเหล่านี้สกอตไม่ได้ต้องการที่จะวิพากษ์วิจารณ์ตัดสินหรือว่าอะไรใครนะคะแต่ทุกคนเนี่ยก็คือตัดสินใจทุกอย่างภายใต้จิตสำนึกของความกลัว So the way people ate and lived thousands of years ago on this planet is being done the same way today, but on a much more massive scale. เมื่อกว่าพันปีก่อนนะคะคนบนโลกนี้ก็ยังดำรงอยู่และกินอาหารเหมือนเดิมนะคะแต่ในปัจจุบันนี้เรากำลังมีการขยายสิ่งต่างๆเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น So the world's really not changed in this modern society all that much, has it? โลกโมเดิร์นปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากเลยนะคะ This has to change, and fortunately, because we're not alone in the universe, it is beginning to do that. สิ่งนี้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะเราไม่ได้อยู่ในลำพังกันในจักรวาลนี้และตอนนี้มันก็ต้องมีการเริ่มขึ้น The first sound behind creation is the power. It's an omnipresent. It's hard for people to imagine what an omnipresent power is. It means it's everywhere. It's an energy that is not atomic or nuclear, that is behind everything that exists, and everything that exists floats in it. เสียงที่อยู่เบื้องหลังในการสร้างสรรค์ทุกสรรพสิ่งเป็นสิ่งที่คนบนโลกจินตนาการถึงได้ยากนะคะเป็นเสียงเป็นพลังงานที่อยู่เบื้องหลังในทุกสรรพสิ่งซึ่งทำให้ดวงดาวจักรวาลต่างๆและทุกสิ่งเนี่ยดำรงอยู่ได้ลอยอยู่ได้ As beings, we float in it too. We're made of exactly the same energy, individualized. และเราเป็นอัตมาเราก็ลอยอยู่ในสนามพลังงานนี้นะคะ The illusion of running a body and thinking you're a body is part of the trap of what people call Maya or illusion. มายาที่เราเข้าใจว่าร่างกายนี้เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะมันก็เป็นเพียงภาพลวงตา As beings, we actually are floating in an ocean of this one power, this one living energy. จริงๆแล้วในการเป็นตัวตนเป็นบีอิงของแต่ละคนนะคะเราต่างก็ลอยอยู่ในสนามพลังงานเดียวพลังงานของพระผู้สร้าง And we're running bodies like the one you have on Earth. You grow up with it. It's the only thing you know. You don't know about other worlds generally growing up here or how to leave your body or any of that. เมื่อเราเติบโตขึ้นมาเรารู้จักเพียงร่างกายนี้เพียงร่างกายเดียวนะคะและเราไม่รู้ว่าเราจะออกนอกร่างกายของเราได้ยังไง So the true formula is we are atmas and we need to be consciously aware that we're running bodies. We are not bodies. ดังนั้นเราควรจะรู้ว่าเราคืออัตมานะคะเราเป็นผู้ที่ควบคุมสั่งการร่างกายเราไม่ใช่ร่างกาย Bodies are just fine. You need them to perceive the molecules and matter and senses of a particular planet or place where it was born. ร่างกายก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องที่ดีนะคะเรามีโมเลกุลมีฟังก์ชันต่างๆเนี่ยนะคะทำงานได้ปกติตั้งแต่เราเกิด The purpose of that is to transmit your experiences to the Atma, like a tool, like a car that's driving on a world or a ship on a planet driving through the atmosphere. And you're a being out in space having this ship move around to detect things.
มันก็เหมือนกับว่าเราอะนะคะมีประสบการณ์ต่างๆทั้งโลกของเราเราก็ส่งกลับไปให้ที่แอดมาเหมือนกับการที่แอดเราเหมือนกับเราเป็นรถยนต์นะคะเราขับไปหรือเราขับยานไปที่ต่างๆเรามีประสบการณ์ต่างๆแต่แอดมาเราอยู่ในอวกาศนะคะเพื่อดูวิธีการขับเรามีประสบการณ์ทางโลก Of course, we're supposed to be consciously aware where Atma's doing it. That's the problem with Earth people. They're not. จริงๆแล้วเรานะคะคือร่างกายของเราควรจะรู้ว่าขณะนี้อัตมาของเราทำอะไรอยู่ด้วยเช่นกันแต่คนบนโลกเรายังทำแบบนั้นไม่เป็น And it really doesn't matter in the long run what a person believes in. What matters is what they know with confidence. มันไม่เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเราควรจะรู้เรื่องสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยความมั่นใจ So Chantiel and Tonaltiel standing behind you, actually hovering above you. You're near the ceiling. You're a spherical energy being. You know what it looks like. They're hovering beside you and showing you a physical human-like form, about 36. ตอนนี้นะคะดอนชอนทิวโทนทิวลอยอยู่นะคะอยู่ข้างๆพี่โดยที่เขาสองคนอยู่ประกบข้างๆพี่นะคะแล้วพี่เองก็ลอยอยู่ตรงกลางโดยทั้งสองคนอายุประมาณทั้งสามคนอายุประมาณ36 ปี And you notice that they are spherical beings, and you can see right from where you are sitting. You can see a lounge on the Emerald Star Cruiser, stationed in the ice rings of the planet Saturn, and they're sitting down asleep together in these egg-shaped white chairs with blue cushions. และพี่เองที่นั่งอยู่ในร่างกายนี้พี่เองก็สามารถจะเห็นร่างกายที่แท้จริงของเขาที่นั่งอยู่ในเล้าที่ดาวที่ยาน Emerald Star Cruiser ที่ดาวเสาร์นะคะนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่เป็นรูปทรงไข่มีคล้ายๆเป็นหมอนอิงสีน้ำเงินนั่งหลับอยู่บนเก้าอี้นะทั้งสองคน The beings that are hovering behind you that look like their physical bodies, well-dressed, galactic alliance uniforms, are out of body, just like you. They are escorting you on this journey. และพี่อิงที่เขาอยู่ข้างๆพี่นะคะที่เราอยู่ข้างๆพี่เขาสวมใส่ชุดกาแล็กติกนะคะเขาตอนนี้ก็คือเขาเป็นร่างกายทางพลังงานมาพาพี่ออกเจอร์นี่ When you're near the ceiling, we just daydream. You do that on Earth all the time. You just imagine what your body looks like sitting there with headphones on, asleep. ตอนนี้พี่รออยู่ที่เพดานห้องนะคะให้พี่จินตนาการเห็นตัวเองทำแบบนี้ในเห็นเหมือนพี่นั่งอยู่ที่ห้องนะคะสวมใส่หูฟังนะคะเหมือนกับนั่งหลับอยู่ให้จินตนาการเห็นเหมือนกับชีวิตประจำวัน So your body's in the trance state we call sleep. The atma's keeping it alert. You could hear sounds in the room or something going. It doesn't matter. The body's still in sleep. When the eyes are closed, that part of the brain shuts off and something else opens up. ตอนนี้พี่อยู่ในภาวะที่ร่างกายอยู่ในเราเรียกว่าเป็นภาวะหลับภาวะทรานส์นะคะทุกอย่างยังทำได้เหมือนเดิมดวงตาปิดนะคะแต่เราได้ยินเสียงต่างๆเมื่อตาเราปิดนะคะเราเป็นการปิดระบบของสมองแต่ว่าสิ่งอื่นก็คือตัวตนของเราจะทำงานแทน The reason that as a being I was able to co-create the way this works with wonderful, masterful beings, far more advanced than me, is because of what I went back across the void to accomplish. I didn't go there to what you would call God asking for anything. สาเหตุที่ก็สามารถทำงานร่วมกับ Masterful Being ต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ยนะคะโดยที่พวกเขาเป็นความมีเมตตาอย่างสูงเนี่ยเป็นเพราะว่าสกอตเองเนี่ยได้ข้ามที่เราเรียกว่าดินแดนไปสู่ดินแดน upper world และไปที่นั่นไม่ได้ต้องการไปขออะไรนะคะแต่ว่าไปช่วยเพื่อจะร่วมสร้าง I came there to give something new to them. สกอตไปที่ upper world ก็เพื่อนำสิ่งใหม่ๆไปให้กับพวกเขา It took many billions of years and experience to finally see. And then I got excited and wanted to return to the source and help them change things. That was my purpose. เพราะเป็นเวลาหลายพันล้านปีนะคะที่สกอตได้มีประสบการณ์ที่โลกทางกายภาพที่โลกที่ lower world และนำประสบการณ์ทั้งหมดกลับไปหาพระผู้กลับไปที่ upper world นั้นเพื่อช่วยพวกเขาในการเปลี่ยนแปลงและเป็นสิ่งที่สกอตตื่นเต้นและดีใจมาก The reason Torellian and Satnam and Agam Purush and these wonderful godly beings are working with me is because I'm working with them for the benefit of all life. This is true. เหตุผลที่ซัตนามโทรเลียนหรืออากัมปรุชาทำงานกับสกอตเนี่ยนะคะแล้วก็สกอตทำงานกับพวกเขาเหตุผลเพราะว่าพวกเขาทำงานกันเพื่อประโยชน์ต่อทุกคนนี่คือความเป็นจริง My life on this earth was anything but easy. It was most challenging, most difficult. ชีวิตนี้ของชีวิตในร่างกายนี้ของสกอตนะคะไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลยคือทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องของความท้าทายทั้งหมด I'm not complaining about it. On the other side of all that,
This is what happened. This is what came out of all that. สกอตไม่ได้บ่นอะไรนะคะแต่ว่าเป็นการจากทำงานที่มีการทำงานกันที่upper world นะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่โลกของพวกเราที่โลกที่นี่ So when you're daydreaming looking at your body, because of my voice and the way this works, you remain consciously aware as an Atma as you would go further away from your physical body, which is safe and protected and asleep on earth. ตอนนี้นะคะในขณะที่พี่ได้ยินเสียงของสกอตนะคะร่างกายของพี่ปลอดภัยนะคะได้รับการปกป้องก่อนที่เราจะเดินทางออกไปนอกโลก When you picture yourself in space, you're just simply seeing yourself, same daydreaming, standing with a bunch of people protecting you, very evolved, in a circle around Ambassador Torelli. ตอนนี้พี่เองจินตนาการเหมือนกับเราใช้ทางโลกนะคะแต่จินตนาการเองว่าพี่ลอยอยู่ในอวกาศแล้วตอนนี้มีบีอิงต่างๆนะคะมีจำนวนหนึ่งที่ลอยอยู่กับพี่ล้อมรอบเป็นวงกลมเพื่อปกป้องพี่ It makes sense that Torellian has taken upon himself to be a central focal point for these journeys because he was the first being to bring this new awareness to the Galactic Alliance Council. And if that hadn't happened, we would not be having this conversation. มันเป็นอะไรที่เหตุผลที่ make sense มากๆนะคะที่ทอร์เรียนยืนอยู่เป็นจุดโฟกัสให้กับพวกเราเพราะทอร์เรียนเป็น being แรกนะคะที่นำแผนการเปลี่ยนแปลงไปยังสภากาแล็กติกและช่วยเปลี่ยนแปลงถ้าไม่เช่นนั้นแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ He shows us an 18-foot tall body because that's the size of the body he had when he had a body over 1 billion years ago. ทอร์เรียนปรากฏโชว์ร่างกายที่มีความสูง18ฟุตนะคะร่างกายเหมือนเป็นคนนี่คือเป็นร่างกายที่ทอร์เรียนเคยมีอยู่จริงๆเมื่อหลายพันล้านปีก่อน He doesn't need to impress upon you or any of us any of this. He's way beyond that. He does it by example so that we can realize we have the same potential. ทาราเลียนไม่ได้ทำสิ่งนี้เพื่อต้องการให้เราประทับใจใดๆนะคะเพราะทาราเลียนคือก้าวไปไกลกว่าจุดนี้ไปนานแล้วนะคะแต่ที่ทำให้ดูเนี่ยเพื่อให้เห็นเป็นตัวอย่างให้เราได้ทำซึ่งเรามีความสามารถที่จะทำได้แบบทาราเลียนในอนาคต There's a sound humming around us in space out there that people think is black, and it isn't. It's a white golden light. It's a living conscious energy. It's not an individual. It's a living presence. Some people call it divine spirit, but it's more than that. ในรอบๆตัวเราจะได้ยินเป็นเสียงนะคะซึ่งเสียงนี้จะอยู่ในที่คนบนโลกเห็นว่าเป็นความดำมืดของจักรวาลแต่จริงๆแล้วมันเป็นแสงสีขาวประกายทองเป็นพลังอำนาจของการดำรงอยู่ของพระเจ้า It is not limited to any of the concepts people have about divine spirit on earth. It is not limited by what people think in limited ways about it. ซึ่งพลังงานของพระเจ้านี้นะคะไม่มีขีดจำกัดเหมือนกับที่คนบนโลกคิดหรือเข้าใจ It is a power that has been supporting the multidimensional creation forever. We all helped create what's in the lower worlds, and ultimately we are responsible to help fix it. เป็นพลังงานที่ดำรงอยู่ในมิติทุกๆมิติที่โลกทาง lower world เนี่ยตลอดกาลนะคะและเป็นมิติต่างๆนี่แหละค่ะที่พวกเราได้ร่วมมีการสร้างสรรค์กันแล้วเราก็จะมาร่วมกันในการเปลี่ยนแปลงด้วย I guess you could say I don't like to use the word spiritual because people have abused that to death. But let's use it. If to be, let's say, really spiritually enlightened, a person would know they're supposed to be a co-creator with Source and that they're supposed to return to that Source. คือสกอตไม่อยากใช้คำว่าจิตวิญญาณนะคะแต่ว่าคนบนโลกใช้กันบางทีก็เลยต้องใช้คำนี้ด้วยนะคะนี่คือเป็นการเปลี่ยนแปลงเราเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของจิตวิญญาณเพื่อกลับไปหาพระผู้สร้างเพื่อช่วยเปลี่ยนแปลง Not when they die and go to heaven. Anybody can play that game. It doesn't change anything. When they do this, when they're running a body and they're awake in this way, that's enlightenment. การตื่นรู้นะคะเราไม่ได้ทำกันในขณะหลังจากที่เราตายหรือเราสูญเสียร่างกายไปแล้วนะคะเพราะนั่นจะไม่ได้ช่วยอะไรแต่ว่าตอนนี้มันเป็นการตื่นรู้ที่แท้จริงก็คือการปลุกร่างกายนี้ให้มาตื่นรู้จริงๆ There's a maturity in being that goes along with being responsible with the Source. เราเรียกว่ามีการเติบโตนะคะหรือการเป็นผู้ใหญ่ในรูปแบบของจิตวิญญาณนะคะเพื่อเติบโตไปกับพระผู้สร้าง I guess what I'm trying to share with you out here in space where it cannot be denied, where truth cannot evade you, we are in fact
Atmas from the source meant to co-create with it. สิ่งที่สกอตกำลังแชร์ให้พี่ฟังนะคะเรากำลังแชร์อยู่ในอวกาศซึ่งเป็นพลังเป็นในเขาเรียกว่าในภาวะที่ไม่มีการหลอกลวงใดๆมีแต่ความเป็นจริงเท่านั้นนะคะ People on Earth are never going to be able to do that the way they are until something changes. คนบนโลกยังไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะจนกว่าจะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลง And until they're ready to assume this responsibility, they will compel themselves to reincarnate with no memory, separate from implants. และถ้าเกิดคนบนโลกนะคะยังไม่รู้ยังไม่พร้อมที่จะมาจดจำตัวเองตื่นรู้ได้แบบนี้นะคะมันก็จะมีการเขาเรียกว่าเวียนว่ายตายเกิดอีกนะคะถ้าเกิดยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบกับพระผู้สร้างก็ยังมีการเวียนว่ายตายเกิดนอกเหนือจากการที่ถูกอีกฝั่งด้วย implant Being unaware on Earth about how to go to the source while you're running a body is not normal, it's not natural. And people, if they want to experience recovering who they are, must at least have the courage to want to go back to the source. การที่กลับบ้านไปหาพระผู้สร้างในขณะที่เรายังมีร่างกายอยู่บนโลกนี้นะคะคนคนนั้นจะต้องมีความกล้าหาญนะคะเพื่อที่จะกลับไปหาพระผู้สร้างและมันยังไม่เป็นเรื่องมันยังไม่เป็นเรื่องปกติสำหรับคนบนโลกจำนวนมากที่จะทำสิ่งนี้ Being like Satnam and beings that are beyond him even operate in a way that they are saviors in a way, but they don't really just reach out and save someone. They get someone to grow up enough to save themselves, and they get help along the way. being อย่างซักนามหรือ being อื่นๆนะคะที่นอกเหนือจากซักนามเนี่ยเราจะบอกว่าพวกเขาเป็น being ที่คอยช่วยเหลือก็ได้คอยเซฟพวกเราก็ได้นะคะแต่เขาเป็น being เหมือนกับว่าเราต้องเริ่มต้นช่วยตัวเราเองก่อนนะคะแล้วพวกเขาถึงจะเข้ามาช่วยเราเพราะว่าเราจะต้องมีการเติบโตของเราเองก่อน In circle of beings around Torellian, Pari's a little further to the left, towards the Earth. I'm a little about 2/3 the way out. Torellian is right in the center with his thumbs up, golden light around his closed fists. The Atma that he is hovering above the form he's showing you. He doesn't have a physical body. ที่ยืนเป็นวงล้อมนะคะล้อมรอบทอร์เรียนแพรรี่ยืนอยู่ฝั่งซ้ายอยู่ทางฝั่งโลกส่วนสกอตเองก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามและตรงกลางก็คือเป็นทอร์เรียนนะคะโดยที่มีแอตมาตัวตนที่แท้จริงของทอร์เรียนลอยอยู่เหนือร่างกายโดยที่ยกนิ้วโป้งขึ้นมาทั้ง2 นิ้วแล้วก็เห็นแสงสีขาว The Seres, which are human prototypical beings that really, that's how we all came into being as body forms like this. They created this as part of their service a very long time ago. เซเรนะคะนี่คือเป็นลักษณะร่างกายที่แท้จริงของพวกเขานะคะแล้วก็พวกเขาใช้ร่างกายที่พวกเขาเคยมีแบบนี้นะคะเพื่อมาช่วยพวกเรา The Seres had to change or go through a consciousness change first to be motivated to return to the Galactic Alliance Council and help them change. จิตสำนึกของเผ่าเซเรตจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงก่อนเป็นอันดับแรกนะคะเมื่อพวกเขามีการเปลี่ยนแปลงแล้วพวกเขาจึงมาที่สภากาแล็กติกแล้วก็มาช่วยคนในเขาเรียกเผ่าพันธุ์ในกาแล็กติกเปลี่ยนแปลง Once that was done, the Galactic Alliance and all those planets out there started to get more interested in planet Earth and its people. เมื่อในสภากาแล็กติกหรือว่าเผ่าพันธุ์ดวงดาวต่างๆที่อยู่ในกลุ่มของพวกเขานะคะมีการเปลี่ยนแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเขาก็ยังมายังดาวโลกของเราเพื่อมาช่วย Master Opellum is further to my right, Ramu's towards the Earth, Etendin are above Ambassador Torellian. Yon Tal is another master, quite ancient, works in the Hugh Expansionary Academy. He's above Etta and Din. มาสเตอร์โอเพลัมอยู่ฝั่งขวาของสกอตส่วนมาสเตอร์รามูอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งโลกนะคะแล้วก็เหนือทอร์เรียนขึ้นไปก็คือเอธาแอนเดนแล้วเหนือเอธาแอนเดนขึ้นไปก็คือมาสเตอร์ยอนทอล Something that didn't happen before in galactic history or interdimensional history that I know of was to have someone like Satnam appear in space, overviewing these journeys. This is something new.
ตั้งแต่ในประวัติศาสตร์กาแล็กซีทั้งหมดเนี่ยนะคะที่เท่าที่สกอตรู้เนี่ยไม่เคยเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาก่อนก็คือว่าสักนามนะคะมาคอยดูแลมาคอย observe สิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น Beings like Turelian and Satnam and others can manifest a physical body out of the hue that looks like a body they once had to carry out a service or to contact us if they need to, but they don't have physical bodies. Being อย่างทรเลียนซักนามหรือ Master Being อื่นๆพวกเขาสามารถที่จะ manifest ร่างกายของพวกเขาในจากสนามพลังงานของพระเจ้าได้นะคะเพื่อให้มีร่างกายทางกายภาพเวลาถ้าเกิดพวกเขาต้องการมาติดต่อหรือทำงานอะไรแต่พวกเขาเองจริงๆแล้วไม่ได้มีร่างกายทางกายภาพแล้ว They show us a physical form just like you can show a beautiful woman about 36, or Pari can, or I can as a man. That's what we've done since the beginning. Kind of a way we show ourselves to each other that's not just a sphere of light. มาสเตอร์บีอิงต่างๆเนี่ยเขาปรากฏร่างกายทางกายภาพให้พวกเราได้เห็นเหมือนกับพวกเราเองที่มีร่างกายทางพลังงานที่เหมือนกับร่างกายทางกายภาพเป็นสิ่งที่พวกเราทำแบบนี้กันมานานแล้วนะคะ But we are not this energy form we show to other people that's flawless and perfect and does not age. That's made of energy. It's not atoms or molecules. It's a projection. It's something we've known how to do since before we left Satnam's realm to come into the lower worlds. แต่ร่างกายทางพลังงานของพวกเรานะคะก็เป็นร่างกายที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ได้เป็น DNA หรือโมเลกุลแต่เป็นร่างกายที่ฉายออกมาจากแกนกลางของแอตมาตัวตนของเราซึ่งเราทำวิธีการแบบนี้ตั้งแต่เราลงมาจากดินแดนของซัตนาม So Satnam is high up in space. There's a vortex above him. We've described this many times. There's an energy of the hue, the first sound behind creation, coming down into space. We know that surrounds Earth and the moon. There's a golden white light everywhere. It has a humming sound. And yet this bright light is brighter that comes down through Turelian's fists. ซักนามลอยอยู่ที่ในอวกาศนะคะด้านบนแล้วเราได้มีการบรรยายลักษณะของซักนามไปหลายครั้งแล้ว เราจะเห็น vortex นะคะที่มีการเชื่อมต่อจากที่ข้างบนลงมานะคะอย่างโลกทาง lower world นะคะและพลังงานแสงสีขาวแสงสีขาวทองเนี่ยก็เป็นพลังงานที่เราก็จะเห็นได้ทั่วไปที่ดวงดาวดวงจันทร์ต่างๆเนี่ยลอยอยู่ก็มีพลังงานนี้อยู่รอบๆและพลังงานจาก vortex นี้ก็ส่งต่อมาอย่างที่นิ้วโป้งของทอร์เรียนThe energy that's coming through him from Satnam and from further up above Satnam's realm is designed to help you begin your journey back home while you're still alive, running a body on Earth. พลังงานที่ส่งผ่านจากซักนามแล้วก็ส่งมาจากด้านบนขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็ส่งผ่านมาอย่างทอร์ละของมาทอร์เรียนนี้นะคะก็เป็นพลังงานเพื่อช่วยให้พี่เนี่ยได้มีการจดจำได้ The key is the hue, the first half of the word human, because it's designed in the beginning to open a door through the pineal gland in what we call a human body on Earth. เรื่องคำว่าฮิวนี้นะคะเป็นเสียงคำครึ่งแรกที่ถูกสอนอยู่คำว่าจากคำว่าฮิวแมนเนี่ยนะคะซึ่งมีทั้งเป็นทั้งฮิวแมนทั้งเป็นผู้ชายและเป็นผู้หญิง This is all important for you to remember that you once knew this well because it's part of what gives you the ability to look into something, well, terrifying that kept you from knowing who you are when you were born here. สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะเป็นสิ่งที่พี่รู้อยู่แล้วแต่พี่ต้องมีสิ่งสำคัญที่พี่จะต้องเรียนรู้นะคะเพราะว่าพี่จะต้องไปรีวิวตัว primary implant ได้รู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ซึ่งพี่จำอะไรไม่ได้ตั้งแต่ที่พี่เกิดมา It is not terrifying in that it can harm you or your body now. That kind of thing can never happen to you again. I've explained this many times telepathically with people so they can finally accept it at some point. What was done to them cannot be done to them again. สิ่งที่เกิดก่อนมาเกิดบนโลกที่จำอะไรไม่ได้มันเป็นสิ่งที่โหดร้ายรุนแรงแล้วก็ป่าเถื่อนนะคะซึ่งสิ่งนี้มันจำเป็นที่เราจะต้องเข้าไปเห็นมันนะคะซึ่งให้เราไปยอมรับกับเหตุการณ์นั้นนะคะเพราะมันจะทำอันตรายเราไม่ได้อีกต่อไป Of course, a primary implant has to do with how you were killed and put on this earth, forced to be here against your will, with no memory. ตัว primary implant เป็นสิ่งที่ทำให้เราถูกฆ่าตายนะคะแล้วหลังจากนั้นบังคับให้เรามาเกิดบนโลกโดยที่ไม่มีความทรงจำ Of course, that's just the physical form. You're on one plane. You're running an astral, causal, mental, and etheric bodies too.
แต่อย่าลืมว่าร่างกายทางกายภาพนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งฟอร์มเท่านั้นนะคะเรามีร่างกายของเราที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ astral causal mental แล้วก็ etheric plane ด้วยนะคะ These journeys, whether they're implant removal or implant review or long distance journeys in the past time track or out in space, they're all designed to help a person recover turning on their higher faculties. ในการรีวิวตัว primary implant หรือ remove secondary implant หรือการพาออก journey เดินทางไปยังดาวอะไรต่างๆเหล่านี้ทุกอย่างถูกออกแบบมานะคะเพื่อให้เราได้มีการตื่นรู้และเติบโต You know, like the primary one that says, I know things. คือสิ่งสำคัญนะคะเราจะต้องไปถึงที่เราเรียกกันว่าฉันรู้สิ่งนี้ When someone's learning something new, like a new career, a new business, or studying in school or getting a degree, they have to learn things based on faith. เวลาที่เราเริ่มเรียนต้นเรียนรู้บนโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรียนธุรกิจเรียนภาษาเกาหลีหรือเรียนอะไรต่างๆนั้นมันจะเริ่มต้นจากความเราเรียกว่าความศรัทธาก่อนนะคะ Or they learn things based on belief หรือว่าเราเรียนรู้จากความเชื่อ or theory. หรือเรียนจากทฤษฎี That's fine, nothing wrong with it, except it's supposed to lead to confident understanding, knowing. คือการเริ่มต้นแบบนั้นโอเคค่ะไม่เป็นไรนะคะแต่ว่ามันควรจะนำไปสู่ความมั่นใจแล้วก็มีประสบการณ์ตรงและนำไปสู่การรู้ When you're standing there in a 36-year-old, slightly taller body than you have on Earth, flawlessly beautiful, just like the two beings standing to each side of you. ขณะนี้นะคะพี่ลอยอยู่ในอวกาศอายุประมาณ36ปีสูงกว่าร่างกายทางโลกเล็กน้อยนะคะแล้วก็เป็นหุ่นที่สวยงามนะคะแล้วก็มีบีอิง2 คนยืนอยู่แล้วก็มีพลังงานทรงกลมลอยอยู่เหนือศีรษะของทั้ง3 คน So they're standing beside you in a pure energy form like you, and the Atma, all three of you are hovering above these forms. และบีอิงที่อยู่ทั้งข้างๆพี่ทั้ง2 คนก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานนะคะแล้วก็มีอัตมาลอยอยู่เหนือศีรษะทั้ง3 คน There are several dozen master teachers here in an inner circle around Turelian, and the few of us are in an outer circle. มีเราเรียกว่าเป็น Master Teacher ประมาณ24 คนนะคะยืนอยู่ในวงในล้อมรอบ Ambassador t o r a l i a n ส่วนพวกเรามีกันไม่กี่คนนะคะยืนอยู่วงนอกล้อมรอบ t o r a l i a n They are men and women, some from the Galactic Alliance, some are master teachers from other worlds that happen to go on these journeys. Not มี Go ahead. มีบีอิงทั้งหญิงและชายนะคะที่มาจากกาแล็กติกหรือมาจากที่อื่นนะคะที่พวกเขามาร่วมออกเจอร์นี่กับพวกเราด้วย So you're the only person, individual going on this for a primary implant review. But we make the best practical use of time and energy. So they go on this journey to contribute to it for your benefit and for the adventure because they have ended up going to the Hue Expansionary Academy after this. วันนี้นะคะก็คือเป็นการรีวิวตัว primary implant ของพี่แล้วก็มี being หรือ master being ต่างๆเหล่านี้มาด้วยนะคะเพื่อประโยชน์ของพี่เองและเพื่อประโยชน์ของพวกเขาในการร่วมสร้างสรรค์ในการร่วมกันอะไรในการทำงานด้วยกันนะคะหลังจากที่เขาออกตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะคะพวกเราออกตัวนี้เสร็จแล้วพวกเขาก็คือจะไปร่วมสร้างสรรค์ที่ Hue Expansionary Academy ต่อ They do not look down on you as if they're superior. That is not the way they are. พวกเขาไม่ได้มองว่าเราต่ำต้อยกว่าเขานะคะพวกเขาไม่ได้มองแบบนั้นเลย They know your potential. เขารู้ถึงความสามารถที่จะเป็นไปได้ของพี่ What they do is serve to allow this greater omnipresent intelligence to come through them in much larger degrees and volume than we can. And they do it to show you as an example how they are and how we can become. สิ่งที่พวกเขาทำนะคะก็คือว่าเป็นการนำพลังงานของฮิวที่มีความรู้มากมายปัญญามากมายนะคะส่งผ่านพวกเขาแล้วก็ส่งผ่านมาอย่างตัวพี่นะคะเพื่อให้เป็นตัวอย่างของพี่ซึ่งพี่จะทำได้ในอนาคตนะ Turelian is just grinning at you, not really smiling, just he has a quirky little smile. It's kind of mysterious. But he's pointing out in space between the Earth and the moon. ทาราเลียนเหมือนกับเราเรียกว่ายิ้มแบบยิ้มนิดๆนะคะพี่ไม่ได้ยิ้มแบบเปิดปากนะคะซึ่งมันเป็นแบบยิ้มที่ลึกลับอะไรสักอย่างนะคะแต่เป็นความหมายที่ดีนะคะให้กับพี่แล้วก็ชี้นิ้วไปที่ระหว่างโลกกับดวงจันทร์
You notice Torellian's in the center with his thumbs up, with his golden light around him, producing a transparent kind of a egg-shaped sphere of light around us like the hull of a spaceship. And Satnam is standing beside me, above me, and Torellian standing beside me to the right. And he's standing in the center of the circle at the same time. เอ่อสซัดนามเองนะคะก็คือว่าก็มาออกเดนนี่ด้วยแล้วซัดนามเองก็คือยืนอยู่ข้างๆสกอตแล้วก็ทอร์เรียนอยู่ด้านขวาของสกอตนะคะซึ่งเราจะเห็นเป็นแสงสีขาวทองที่คลุมพวกเราเอาไว้เนี่ยนะคะเป็นเหมือนกับเป็นยานบินนะคะคือทั้งซัดนามและทอร์เรียนเขาอยู่ในตำแหน่งของเขาแล้วก็มายืนอยู่ข้างๆสกอตทั้งสองที่ When they stand behind me and place a hand on my shoulder, like almost fatherly, brotherly kind of, I feel very privileged because I trust them with my life. เมื่อเวลาซัดนามกับทอร์เรียนเขายืนอยู่ด้านหลังสกอตแล้วเอามือวางบนบ่าของสกอตนะคะเป็นความรู้สึกเหมือนกับเป็นพ่อกับลูกอะไรประมาณแบบนั้นนะคะซึ่งสกอตเองก็เชื่อพวกเขาคือเคารพพวกเขาอย่างหมดใจอะค่ะศรัทธา So I'm serving as an example to you of how to do this because it's required, it's necessary to go very far in your awakening. We must have the help of very advanced beings who do not have subconscious problems. ซึ่งสกอตเองก็เลยมาทำหน้าที่ตรงนี้ให้พวกเราให้พี่ได้ดูเป็นตัวอย่างนะคะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นที่พวกเราจะต้องไปให้ได้ไกลไปมากกว่านี้และแน่นอนว่าพวกเราจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากพวกเขามาก What's ironic is when on earth, like I am, when you see people struggling and these beings want to help, and the biggest and greatest challenge, the most difficult thing is to get them to accept the help they're really looking for when it crosses their path. ๆสิ่งที่น่าตลกสำหรับคนบนโลกนี้นะคะอย่างคนบนโลกต้องการความช่วยเหลือและ Master Being ต่างๆเหล่านี้เขาก็คือจะมาช่วยเหลือนะคะแต่สิ่งที่ตลกก็คือว่าพวกเขากลับไม่ยอมรับความช่วยเหลือนั้น Of course, this isn't surprising. We know what happened to everybody on earth, and we know that how they're living here is not normal. ซึ่งก็มันเป็นเรื่องเหมือนกับว่าโลกของเราเป็นแบบนี้นะคะมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ปกติของทางโลก And how they're living on earth is temporary. It's not meant to last forever. It's not permanent. และการดำรงอยู่ของเราแบบทางโลกนี้นะคะมันจะไม่ได้เป็นตลอดกาลมันเป็นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น This omnipresent source energy has a vibration to it, a first sound. And it moves through all the multidimensional universe, right down through our solar system, and right through Earth, and right through all of us. พลังงานของพระผู้สร้างการดำรงอยู่ของพระผู้สร้างนะคะมันจะมีการเชื่อมต่อกับคำว่าฮิวนั่นแหละค่ะซึ่งมีการสั่นสะเทือนไปตามหลากหลายมิติต่างๆก็คือส่งไปยัง lower world ส่งผ่านไปยังโลกส่งผ่านไปยังพวกเรา It moves in two directions simultaneously. พลังงานนี้หมุนไปสองทิศทางนะคะอย่างสม่ำเสมอ It moves through all the worlds, all the dimensions, and goes back to source, like the infinity symbol. It's always moving. พลังงานนี้ก็คือจะส่งมาอย่างโลกแล้วก็ส่งกลับขึ้นไปนะคะเป็นเหมือนกับเลข8ที่เป็นพลังงาน infinity ไม่เคยหยุดไหลเวียน The white core of our being and all the layers are made of the same energy. So we're always moving, but people on earth don't realize they're moving. ตัวเราเองซึ่งเป็นแอตมาเนี่ยนะคะก็มีแกนกลางที่เป็นสีขาวก็มีพลังงานที่มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลานะคะแต่คนบนโลกไม่รู้ Now we come to the point of all this conversation, which is telepathic. The only thing in the way of a person knowing again what they knew with all their heart, confidently, is some type of fear of the past, present, or future. การที่คนบนโลกเนี่ยนะคะไม่ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆหรือไม่เข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือการสื่อสารทางจิตเราไม่มีความสามารถตรงนั้นนะคะมันก็คือมาจากความกลัวจากอดีตปัจจุบันหรืออนาคต It's not conscious fear, really. It's subconscious fear. ความกลัวนี้ไม่ได้มาจากความกลัวของจิตสำนึกนะคะแต่มันมาจากจิตใต้สำนึก It changes us permanently. It makes us smarter. We start awakening. When we get some of these fears gone, most of everything else begins to return to us. เมื่อเราตื่นรู้นะคะพลังงานนี้นะคะจะช่วยทำให้เราตื่นรู้และยิ่งเราลดน้อยความลดความกลัวลงต่างๆเหล่านี้มากๆเข้านะคะเราก็จะรู้ทุกอย่างได้ด้วยตัวเราเอง Like it's doing for you right now. และตอนนี้พลังงานนี้นะคะก็กำลังทำให้กับพี่ It's better to look at creation in this way.
มันดีกว่าถ้าเราจะมองการสร้างสรรค์ในรูปแบบนี้ We are not looking to find out how we might do something or could do something, or we might succeed or we might not. That's all fear. As childlike wonder, which is a pure form of consciousness, we're looking to see how we did it. มันจะดีกว่านะคะถ้าเราจะมองในแบบนี้คือเราอย่าไปคิดว่าเราควรจะทำอะไรเราควรจะทำแบบไหนหรือเราจะทำอย่างไรนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของความกลัวจริงๆแล้วเราควรต้องถามว่าเราทำพวกนั้นได้อย่างไรในอดีตที่เราเคยทำกันมา This is because whatever is created new in our lives that crosses our path, we have created with very advanced beings before we come back to our body in the morning. จริงๆแล้วในการร่วมสร้างสรรค์กับพวกเราเนี่ยนะคะเราได้มีการร่วมสร้างสรรค์ทำงานกับ Master Being ต่างๆนะคะในขณะที่พวกเราออกนอกร่างกายก่อนที่เราจะกลับมาตอนเช้า Then when the body, you, the personality you grew up with, is walking around on earth, you're really, if you're childlike and fear is not part of it, you're looking to see how you accomplished co-creating with Source. Not if you can, not maybe, how you did it, past tense. เมื่อเรามีการตื่นขึ้นมานะคะถ้าเรามีการเรียนรู้สิ่งต่างๆเหมือนกับเด็กๆที่มีการเรียนรู้แล้วเราเรียนรู้เหมือนเด็กๆนะคะเมื่อเราตื่นมาใช้ชีวิตประจำวันในโลกของเรานี่แหละค่ะเราอย่าบอกตัวเองว่าเราจะทำมันได้ยังไงเราควรจะทำแบบไหนนะคะให้ถามว่าเราได้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างมาแล้วอย่างไร This makes life curious and filled with wonder. ควรทำให้ชีวิตเนี่ยสงสัยนะคะมีคำถามนั่นแหละค่ะแล้วก็ทำให้ชีวิตนี้เป็นความมหัศจรรย์ This is what is meant by childlike. นี่คือความหมายของการเราเรียนรู้แบบเด็กๆนะคะ A child filled with childlike wonder at everything isn't thinking negative thoughts or anything negative at all. They're just in wonder of it all. คือในการเป็นเด็กๆการเรียนรู้แบบเด็กๆนะคะมันไม่ได้มีความกลัวหรือเรื่องลบใดๆนะคะแต่เป็นการเรียนรู้คือความสงสัยอยากรู้ตลอดเวลา And that's how we're becoming again. และนั่นคือเราจะกลับไปเป็นตัวตนเราแบบนั้นอีกครั้ง So Trillium pays out in space, and suddenly you find yourself in this oval golden light, transparent, surrounding all of these beings, and we're hovering above the ice rings that circle the planet Saturn in our solar system. แล้วเราทุกคนนะคะอยู่ในพลังงานที่เป็นรูปทรงรีเป็นแสงสีขาวทองแบบใสๆนะคะโดยที่มีเทอราเลียนยืนอยู่ตรงกลางขณะนี้พวกเราลอยกันอยู่เหมือนพลังงานนี้นะคะเหมือนกับเป็นยานบินเราลอยกันอยู่เหนือวงแหวนดาวเสาร์ To do this work, I have to place myself in what is called serenity of being. ในการทำงานนี้นะคะสกอตเองก็ต้องทำหน้าที่ทำตัวเองเหมือนกับเป็นอยู่ในความเป็น being ที่อยู่ในความสงบ It is a choice. เป็นทางเลือก Everything else that I'm concerned about has to be set aside to be part of constructive, uplifting change for people on these journeys. สิ่งกังวลต่างๆเหล่านั้นสกอตคือต้องทิ้งเอาไว้นะคะต้องทิ้งเอาไว้ทางโลกนะคะเพื่อมาช่วยให้พวกเราออกเจอร์นี่นี้เพื่อเป็นประโยชน์ของพวกเราเองทุกคน So in this way, I can demonstrate for others through the hue that comes through me and through you. Eventually, it rubs off on people. They pick up on it. They begin to wake this up in themselves. สกอตเองนะคะก็คือการส่งผ่านพลังงานของฮิลส่งผ่านสกอตแล้วก็ส่งผ่านมาแต่งตัวของพวกเรานะคะซึ่งพอถึงจุดๆหนึ่งแล้วพลังงานนี้ก็จะปลุกพวกเราให้ตื่นขึ้นมาเอง My job is to help fellow beings stand again in their own gravity, in the center of their own being, with their own confidence. งานงานของสกอตนะคะเพื่อช่วยพวกเราได้ยืนได้อีกครั้งหนึ่งยืนได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ยืนได้อย่างมั่นคงเพื่อรู้สิ่งต่างๆได้ด้วยตัวเอง So here we are, a group of beings, Trillians pointing downward. You can see that all those ice rings about a mile and a half thick that circle the gas giant planet Saturn are made of frozen water. ตอนนี้นะคะเราทอร์เรียนชี้ลงมานะคะเราจะเห็นเป็นวงแหวนของดาวเสาร์ที่มีความหนาเป็นประมาณ1 ไมล์ฟุตนะคะที่บนล้อมรอบดาวที่ทำที่เป็นแก๊สโดยที่วงแหวนทั้งหมดเนี่ยทำมาจากมีคือน้ำแข็ง So there's this golden oval of light around us, and Satnam is still above it, still with this vortex above his head. It's moved right over in space above Saturn. That's how he moves. แสงสีขาวทองที่อยู่ล้อมรอบพวกเราที่เหมือนยานนะคะก็คือมาจากซัดนามนะคะซึ่งซัดนามยังลอยเหนือพวกเราและวอร์เท็กซ์ที่เหนือที่ลอยเหนือซัดนามก็คือยังส่งแสงมายังพวกเราแล้วซัดนามเองตอนนี้ก็คือยังลอยอยู่เหนือดาวเสาร์ A year ago, he was not part of these journeys.
เมื่อปีกว่าเมื่อปีกว่าๆเมื่อปีก่อนเนี่ยนะคะสักนามถึงไม่ได้เข้ามาร่วมเจอร์นี่แบบนี้ Other beings are always beginning to join us from out in the cosmos on these journeys. แล้วก็มีบีอิงจากดาวต่างๆนะคะจากในลำแสงคอสโมสต่างๆก็ร่วมออกเจอร์นี่กับเรา They have a personal and universal interest in seeing the Hue expansion ray expanded and implemented in the lower worlds of time and space. และมีบีอิงอื่นๆเนี่ยนะคะมีความสนใจนะคะที่เห็นมีการร่วมกันสร้างมากขึ้นในการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นที่ Hue Expansion Ray Academy ก็มาร่วมมือช่วยในการเปลี่ยนแปลง You find yourself hovering, this whole group of beings, near the central hull of this mile-long cylindrical ship with a blue-gray metal and horizontal oval windows all the way down the central section of the hull. วันนี้นะคะพี่ลอยอยู่ในส่วนกลางยานที่เป็นยานทรงกระบอกมีความยาวประมาณ1 ไมล์นะคะลอยอยู่ในห้องนะคะซึ่งมีพรมสีน้ำเงินและตรงข้างของยานน่ะมันจะมีหน้าต่างเรียงออกไปนะคะเป็นรูปวงรีนะคะไปตลอดตรงช่วงกลางของตัวยาน All of this is described in the English published book, The Sayr's Agenda. So I'm as anxious as Pari or any of you to have it in Thai so you can read it for yourselves and go and see it with your creative imagination. ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะได้มีการเขียนเอาไว้ในหนังสือ The Sayr's Agenda ที่เป็นฉบับภาษาอังกฤษนะคะและตอนนี้นะคะเราเองก็คือกำลังอยู่ในช่วงของแปลเป็นภาษาไทยนะคะซึ่งต่อไปเนี่ยพวกเราสามารถที่จะเข้ามาอ่านและสามารถจะเห็นมีประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยตัวเอง The next thing you know, the whole group of us are moving right through the hall because we're Atmos. We're not metal. We don't have an open hangar bay anywhere in this ship. Ships that come into it to land raise their molecular time rate so they can pass right through the matter of the ship and land. ซึ่งเราเองนะคะซึ่งลอยกันเป็นวงกลมเนี่ยนะคะเราเองก็ลอยทะลุตัวยานมาซึ่งมันเป็นเหมือนกับเป็นโลหะนะคะซึ่งเวลาที่เราลอยทะลุลงมาเราไม่จำเป็นต้องมีประตูเปิดปิดนะคะเหมือนกับยานบินต่างๆเนี่ยซึ่งพวกเขาเวลาที่จะเข้าจอดในยานพวกเขาก็คือปรับระดับเพิ่มความถี่ของโมเลกุลให้สูงขึ้นแล้วก็เข้าไปในตัวยานได้เลย That is not the way Galactic Alliance cruisers were 100,000 years ago at the time of Lemuria. They had open launch bays on each end. แต่ว่าเมื่อตอนที่100,000 ปีก่อนนะคะไม่กาแล็กติกเขาไม่ได้มียานแบบนี้นะคะเขายังมีประตูเปิดเข้าออกอย่างนี้ตอนช่วงปลายตรงหน้ากับหลังยานค่ะตรงท้ายยานกับต้นหัวยาน Obviously, their technology has advanced considerably in 100,000 years. แล้วก็นั่นก็หมายความว่าเทคโนโลยีของพวกเขาก็ก้าวหน้าขึ้นไปอีกนะคะในช่วง100,000 ปี It's probably even advanced since the last time you were part of the Galactic Alliance, which you were. You'll find that out soon. ซึ่งมันก็ก้าวหน้าวิวัฒน์ไปกว่าช่วงที่พี่เองก็เคยเป็นกาแล็กติกมาก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ก็จะได้ไปเห็นประสบเดี๋ยวก็พี่จะเข้าใจในชีวิตหนึ่งของพี่ Then you look down and you realize your bare feet. This is like physical body bare feet, but 36, perfect, flawless, beautiful woman, right? You're wiggling your toes in this plush blue carpet. It's luminous and it feels good to your feet. และพี่เองนะคะซึ่งเป็นร่างกายของผู้หญิงแล้วก็เท้าเปล่านะคะพี่เองยืนไปบนพรมที่เป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วมีแสงสว่าง Trellian standing 18 feet tall behind us. This is a 60-foot high upper area of this ship with all those view portals stretching down as far as you can see. ทอร์เรียนเองยืนอยู่ด้านหลังพี่นะคะด้านหลังพวกเรานะคะซึ่งทอร์เรียนเองมีความสูง18 ฟุตแต่ว่ายานเนี่ยห้องเนี่ยมีความสูง60 ฟุตนะคะซึ่งมันกว้างใหญ่มองไปได้ไกลๆเลยนะคะ There's a couple sitting in two egg-shaped white chairs, curved like half an egg, with a blue cushion in them. They're sitting down. There's an oval blue glass top table, and they look like this man and woman like they're asleep. มีโต๊ะนะคะมีคู่หญิงชายที่นั่งหลับอยู่บนเก้าอี้ที่เป็นรูปไข่แล้วก็มีที่เป็นทรงไข่แล้วก็เป็นหมอนอิงสีน้ำเงินนะคะแล้วเป็นโต๊ะกระจกวงรีเป็นสีน้ำเงินนะคะพวกเขานั่งหลับอยู่คล้ายๆคู่ที่ยืนอยู่ข้างๆพี่ You look to your left and you see Etta and Din walking on the carpet. They're about 3 feet tall, smiling at you.
ที่มองไปทางฝั่งซ้ายนะคะเห็นเอธาแอนเดนนะคะเดินอยู่บนพรมนะคะแล้วก็ยิ้มให้กับพี่ Their physical bodies are actually here on this ship, so they look physical. แล้วก็ร่างกายที่พวกเขาเดินอยู่ก็อยู่ในยานนี้ด้วยนะคะนั่นคือร่างกายเนื้อของเอธาแอนเดนนะคะ The atma's hovering above them. You see it just like they see you. You can see an atma hovering above the man and woman that are asleep. And then you look to your left and right and realize Shauntiel and Tonaltiel are the ones that are asleep and they're standing beside you. And then they disappear and you see the couple stand up. They're awake here. พี่เห็นเอธาแอนเดนแล้วก็เห็นแอตมาเนี่ยลอยอยู่เหนือเอธาแอนเดนนะคะพี่เองก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือของพี่แล้วชอนทิวโทนทิวก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของพวกเขาและพี่เห็นคู่ที่นั่งหลับอยู่เนี่ยนะคะแล้วร่างกายทางพลังงานของเขาเนี่ยก็หายไปแล้วพวกเขาเนี่ยก็คือยืนขึ้นมานะคะทั้งชอนทิวโทนทิวก็ยืนขึ้นมา There are hundreds of the ship's personnel here, all around us. Very casual, very comfortable, all Galactic Alliance uniforms. เราเรียกว่าบุคลากรเจ้าหน้าที่ของการแลคติกนะคะมีประมาณ100 คนนะคะพวกเขาคือดูแบบสบายๆสวมใส่ชุดการแลคติกนะคะยืนอยู่รอบๆพวกเรา Many of them are human-like, with different ear and eye sizes and tallness and shortness. And some are humanoid and some are not human, but they're upright walking. หลายๆคนนะคะมีเจ้าหน้าที่ของการแลคติกหลายๆคนลักษณะเหมือนคนก็มีนะคะคล้ายๆคนก็มีสีผิวลักษณะหูใบหน้าสีตารูปร่างต่างๆเนี่ยแตกต่างกันนะคะแต่พวกเขาก็หมายถึงว่ายืนเดินด้วย2 ขาเหมือนกับเรา They're 5 Oceanian people, blue-skinned, long black hair, emerald green eyes, standing in a kind of a 5 circle, and they're just placing their right hand on their chest and nodding to you. เราจะเห็นว่าเป็นชาวโอเชียนานะคะที่ผิวสีน้ำเงินนะคะดวงตาสีเขียวผมดำคลับเนี่ยนะคะเขายืนขึ้นแล้วก็เอามือไว้บนหน้าอกของเขาแล้วก็ก้มทำความเคารพอะค่ะ Don't forget to pay attention. They are actually the spherical atmas hovering above these forms they're showing you. These happen to be real physical bodies they're hovering above. อย่าลืมมองที่แอตมานะคะตัวตนของพวกเขาที่ลอยอยู่เหนือร่างกายของพวกเขาซึ่งร่างกายที่พี่เห็นเนี่ยเป็นร่างกายที่แท้จริงของคือเป็นร่างกายเนื้อของทุกพวกเขา In other words, their physical bodies are actually stationed on this ship in the physical universe. นี่คือร่างกายทางกายภาพของพวกเขานะคะก็คืออยู่ประจำในยานลำนี้ในจักรวาลของเรา They can all get out of their body and put it in the trance state called sleep to carry out a mission or come meet us, go on journeys with us. This is easy stuff for them. ซึ่งพวกเขามีความสามารถในการมีประสบการณ์ออกนอกร่างกายนะคะมาเจอกับพวกเราหรือมาช่วยหรือออกเจอร์นี่กับพวกเราซึ่งพวกเขาทำแบบนี้กันได้ง่าย The first thing you need to understand, tell yourself, is you once knew this too. ๆสิ่งแรกที่พี่ต้องบอกตัวเองนะคะว่าพี่เองก็เคยรู้เรื่องนี้มารู้สิ่งนี้มาแล้ว Terrellian's pointing through the carpet, through the floor, and you can see an energy window open up, and you can see in the bottom end of the ship, in the middle of the ship, there is a 15-foot high, golden-sided, quartz-crowned pyramid. It has like an eye in the center of it, like an Egyptian eye. พอเราเลื่อนชี้ไปที่พรมนะคะซึ่งมันเหมือนกับเป็นใสๆทำให้พี่มองเห็นไปข้างล่างซึ่งด้านล่างของห้องตรงนี้มีพีระมิดเนี่ยเป็นขนาด15 ฟุตนะคะแล้วมันเหมือนกับมีตาอยู่ตรงกลางพีระมิดเหมือนกับของสมัยโบราณนะคะของอียิปต์อายอะค่ะ Galactic Alliance personnel refer to this as the Eye of Prime Creator, or the doorway of Prime Creator. เจ้าหน้าที่กาแล็กติกที่นี่นะคะพูดหรือว่าขนานนามดวงตานี้ว่าเป็นดวงตาของพระผู้สร้าง The Galactic Alliance did not put it there. They did not build it there. พันธมิตรกาแล็กติกไม่ได้สร้างพีระมิดนี้และไม่ได้เป็นผู้ที่นำพีระมิดมาวางไว้ที่นี่ After Terrellian visited the Galactic Alliance Council, they started appearing on the ships. หลังจากที่ทอร์เลียนไปปรากฏตัวที่สภากาแล็กติกพีระมิดนี้ก็มาปรากฏอยู่บนยานนี้ They are not made of physical matter. ไม่ได้ถูกสร้างมาจากเราเรียกว่าโลหะ You could walk right into them and see that there's a fountain in the center of them. เราสามารถจะเดินทะลุพีระมิดนี้ได้นะคะแล้วก็ข้างในพีระมิดนี้เราจะเห็นเป็นน้ำพุ There's a white golden light coming down into a statue, which is a device, and pulsing out through the walls of this pyramid, goes up through a chamber right above in the upper section of the ship.
แล้วเราก็จะเห็นเป็นแสงสีขาวทองส่งผ่านมายังdevice นะคะที่เป็นรูปปั้นนะคะแล้วก็พลังงานนี้ก็คือจะส่งออกไปที่ผนังของพีระมิดนะคะแล้วก็ส่งออกไปที่ยาน And that vision closes off, and then Chantal and Tonalty are pointing to a triangular, like 15-foot long, golden sided, luminous hallway, and you can see there's a big chamber on the other side of it. แล้วภาพวิชั่นของพีระมิดที่อยู่ที่ใต้ท้องเรือเนี่ยทางยานเนี่ยก็หายไปนะคะแล้วชอนทิลโถโนทิลก็ชี้ไปที่ทางเดินที่เป็นสีทองเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมยาวประมาณ15 ฟุตไปที่ปลายยานนั้นจะเป็นไปปลายฮอลเวย์นี้ก็จะเป็นห้องขนาดใหญ่ And they come over to you with their physical bodies and stand to each side of you with this 36-year-old woman's body, the Atmos hovering above you, and they're escorting you down this hallway. และชอนทิลโทโนทิลซึ่งเป็นร่างกายทางกายภาพของเขาซึ่งก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายพวกเขานะคะและพี่เองเป็นร่างกายทางพลังงานพวกเขาทั้งสองคนนำพี่ไปทางฮอลเวย์นี้ You come out the other side, you now are looking into this vast spherical chamber. It has a foot-thick golden quartz floor. You can see right through it. And there's these quartz crystals surrounding the inner surface of the wall, about a foot long with points, facing what's called a dodecahedron chamber in the center of the chamber. เมื่อพี่ออกมาจากทางเดินที่เป็นสามเหลี่ยมนี้แล้วนะคะพี่เข้ามาในห้องที่เป็นวงทรงกลมขนาดใหญ่ที่ผนังของห้องทรงกลมขนาดใหญ่นี้จะเป็นควอร์ตที่หนาประมาณ1 ฟุตและปลายแหลมตามผนังต่างๆมันจะชี้ไปที่ตรงกลางนะคะก็คือไปที่เป็นห้องที่เป็นรูปทรง12 เหลี่ยมหรือ12 หน้า Charlie's standing a little bit off center in the background. This is a 60-foot high chamber, so very high. I mean, it's a big chamber. And he's standing 18 feet tall in it. There is a semicircular crystalline control console with 2 technicians standing behind it in front of this small spherical dodecahedron chamber positioned in the center of this huge spherical chamber. มันจะมีทาราเลียนเองซึ่งสูง18 ฟุตนะคะก็มายืนอยู่ตรงประมาณเกือบกลางห้องนะคะซึ่งห้องนี้เพดานสูงก็คือสูงขึ้นไป60 ฟุตนะคะแล้วเราก็จะเห็นว่าจะมีคอนโซลเนี่ยอยู่ทางฝั่งซ้ายมือของห้องที่เป็นรูป12 หน้า The technicians turn around. You can see there's faceted crystal controls all over it. Some dome-shaped ones are all luminous. And this young man and woman, Galactic Alliance person, look to be about 28, maybe. And they just nod and place a right hand on their chest. แล้วก็จะมีเทคนิชเชียน2 คนนะคะตอนแรกคือเขายืนหันหน้าเข้าไปหาทางคอนโซลนะพอพี่มาเขาก็ยืนหันมากลับมาหาพี่นะคะแล้วก็ทำให้เห็นคอนโซลชัดเจนเป็นรูปโดมเป็นรูปคริสตัลต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วพวกเขาอายุประมาณ28 ปีนะคะพวกเขาเอามือวางบนหน้าอกแล้วก็ก้มทักทาย And they're pointing to the left side of this chamber, and you can see there's a quartz crystal staircase that appears to walk down on the left side of this golden quartz floor. It goes down behind and up behind this white leather-like chair, positioned in the center of the dodecahedron chamber. พวกเขานะคะเทคนิชเชียนชี้ไปตรงฝั่งซ้ายของคอนโซลนะคะจะเห็นเป็นบันไดควอร์ตเนี่ยนะคะซึ่งมันเป็นทางลงมาเหมือนกับเป็นสไปรัลนะคะลงมาจากพื้นตรงนั้นแล้วก็ลงมาใต้เก้าอี้สีขาวค่ะมันเป็นเหมือนกับเป็นโค้งลงไปนะแล้วก็ขึ้นมาโผล่ตรงหลังเก้าอี้สีขาวที่อยู่ในห้อง12 หน้า So they're walking with you down these steps, and you come up behind this white chair, and you can see through these dodecahedron sides like glass windows. You can see everybody outside in the chamber, and they ask you to sit down in this white leather-like chair, and it feels very comfortable and soothing when you do it. แล้วพวกเขาก็นำพี่ให้ลงมาตามขั้นบันไดกวาดนั้นนะคะแล้วลงมาข้างล่างแล้วขึ้นไปข้างบนซึ่งมาออกมาตรงที่หลังเก้าอี้หนังสีขาวแล้วพี่ก็จะเห็นด้านนอกของห้อง12 หน้าเนี่ยมันเป็นเหมือนกระจกใสแล้วพี่ก็จะเห็นพวกเขาอยู่ตรงข้างนอกห้อง There are no implants in this physical looking form you're showing people here. It's pure energy. There's no implants in the Atma. Those have been turned off by Chantal and Tonaltial and left turned off with your sleeping body back on Earth, so they will not bother you here.
คือตอนนี้นะคะเราจะมองไม่เห็น implant นะคะเพราะว่าชอนทิวของชอนทิวโทนทิวเขาช่วยพี่ปิด implant นะคะตอนนี้ขณะที่เราออกเจอร์นี่นี้กันเพื่อไม่ให้มีอะไรมารบกวนพี่คือปิด implant ให้ทั้งกับร่างกายของพี่ที่นั่งอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็ตอนขณะนี้ที่อยู่ที่ยานที่ดาวเสาร์ This chair sends a cooling and warming sensation up your spine. Not that you have a spine, but it looks like a human body. And the Atma you are is hovering above it. And you're looking at these screens. Chantil and Tonaltil are standing beside you. I'm in the chamber, a little bit further in the background. And I point to this kind of a glowing light, an oval light that's surrounding you and the chair. เออพี่นั่งอยู่บนเก้าอี้หนังสีขาวแล้วเก้าอี้หนังสีขาวมันจะฟอร์มให้พอดีตัวกับพี่นะคะพี่จะรู้สึกถึงความเย็นแล้วก็เซนเซชันผ่านทางกระดูกสันหลังของร่างกายทางพลังงานเพราะร่างกายนี้พี่ก็จะมีความอารมณ์ความรู้สึกต่างๆได้นะคะและพี่ก็จะเห็นว่าทอร์เรียนต่างๆนะเขายืนไปถัดไปทางด้านหลังอยู่นอกห้อง12หน้านะคะแล้วสกอตเนี่ยชี้ให้ดูเหมือนเป็นแสงสีขาวทองอยู่ล้อมรอบตัวพี่เก้าอี้หนังล้อมเก้าอี้หนังสีขาว The technicians are smiling at you through these apparent multiple-sided, kind of round windows, and they touch a blue and a green oval control. And the crystals on the wall, all around this chamber, you can see right through the floor because you're an Atma, and you realize those same crystals are on the bottom half of this sphere. They turn on glowing with a pale golden light, and they focus right on the chair. So there's a beautiful golden white halo of light around you. ที่จะเห็นเทคนิชเชียน2 คนนะคะเขากดปุ่มคริสตัลซึ่งเป็นรูปคล้ายๆวงรีสีน้ำเงินสีเขียวพอเขากดปุ่มนี้แล้วจะเห็นว่าไอ้ตรงที่ผนังที่ด้านนอกห้องขนาดใหญ่เนี่ยที่เป็นควอร์ตออกมาที่เป็นปลายแหลมทั่วทั้งผนังเนี่ยนะคะมันก็มีส่งแสงทุกอย่างพลังงานชี้มาที่เก้าอี้หนังสีขาวรวมถึงห้องที่เป็นครึ่งด้านล่างที่เป็นทรงกลมที่มีพีระมิดอยู่นะคะมันก็จะมีควอร์ตตรงนี้แหละทุกอย่างคือพลังงานส่งมาที่เก้าอี้สีขาวแล้วก็ส่งมาเป็นพลังงานนะคะมาล้อมเก้าอี้หนังสีขาว It's called a frequency harmonizing mind link activator. เราเรียกว่าเป็นพลังงานที่เป็นการเชื่อมต่อจิตด้วยกันนะคะ So it's a device, yes, but it takes conscious beings as Atmas with very advanced technology to make it work. เป็นเราเรียกว่าเป็น device นะคะแต่ว่าเราต้องใช้ being นะคะซึ่งต้องใช้จิตในการทำงานร่วมกับ device นี้ The first thing you notice is that you feel safe. สิ่งแรกเลยที่พี่รู้สึกได้เลยนะคะก็คือพี่รู้สึกว่าพี่ปลอดภัย Terrellian you can hear from outside in the chamber, and he says to you telepathically, show us the most troubling thing that subconsciously bothers you. พอลเลียนนะคะสื่อสารทางจิตมาจากนอกห้องมายังพี่นะคะบอกว่าให้แสดงสิ่งที่ทำให้พี่จิตใต้สำนึกของความกลัวที่คอยรบกวนพี่ And you begin to see these transparent windows turn like holographic, like computer screens. But you can see three-dimensional images begin to form all around you. You can see the glowing crystals in the surface of the inner spherical chamber lit up. And you begin to see these images of another time and another place. แล้วพี่ก็จะเริ่มเห็นนะคะว่าไอ้ตรงที่เป็นห้องกระจกที่เป็นรูปทรง12หน้าเนี่ยมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเหมือนกลายไปเป็นคอมพิวเตอร์เป็นจอของคอมพิวเตอร์นะคะแล้วมันจะเป็นพลังงานมันแสงสีขาวทองอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ค่อยปรากฏภาพขึ้นมาในช่วงเวลาหนึ่ง You're not on Earth anymore. The ตอนนี้ physical พี่ไม่ energy form, you're sitting in the chair, and the Atma, you are hovering above it, are watching this. ตอนนี้พี่ไม่ได้อยู่บนโลกแล้วนะคะแอดมาที่อยู่ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานที่นั่งบนเก้าอี้เนี่ยกำลังมอง This is where you begin to speak, which is why your microphone is left on back on Earth. Because you will get the courage to begin to see and describe what it is you're beginning to see on those screens. ตอนนี้พี่จะต้องมีการเริ่มพูดแล้วนะคะนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องให้พี่เปิดไมค์ทิ้งเอาไว้นะคะเมื่อพี่เริ่มเห็นภาพบนหน้าจอ I will help you get to the point where you have more awakened confidence to describe what happened to you.
แล้วก็จะช่วยพี่นะคะจนถึงจุดที่พี่มีความมั่นใจแล้วก็ให้บรรยายออกมา This is in the ancient past, quite some time ago, out in the galactic alliance of worlds, after a great war came to an end 500,000 years ago. นี่เป็นช่วงเวลาที่เราเรียกว่าเป็นช่วงเวลาแอนเชียนเลยนะคะเก่าแก่เลยนะคะหลังจากที่สงครามอวกาศเกิดขึ้นจบลงเมื่อ 500,000 ปีก่อน The energy moving through the screens from the hue, down through the ceiling, and from that pyramid below our feet in the bottom half of this ship, is moving through you so that you can see this stuff, knowing you are safe. พลังงานของฮิลซึ่งส่งผ่านห้องนี้นะคะก็คือมาจากห้องผนังขนาดใหญ่ที่เป็นรูปโดมนะคะแล้วก็มาจากพีระมิดด้านล่างพลังงานนี้แล้วก็ส่งตรงมาอย่างที่พี่เพื่อปกป้องพี่ให้พี่ปลอดภัย First thing you'll notice is a sense of time. You will just know within yourself now because it's been coming on the screen. It cannot be kept subconscious here. And you'll get a sense of how long ago this was in Galactic Alliance history before this life. ตอนนี้นะคะพี่จะเราเรียกว่าเราเรียกว่ามีเซนส์ของเวลาเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าภาพเนี่ยเวลามันปรากฏบนหน้าจอให้พี่เห็นได้แล้วนะคะซึ่งเป็นช่วงเวลาในช่วงกาแล็กติกก่อนที่พี่จะมาเกิดบนโลก When you're ready, just state what comes to you. Just be confident in yourself. Trust yourself here. เมื่อพี่พร้อมแล้วนะคะให้เชื่อใจตัวเองแล้วให้พี่พูดออกมาว่าพี่เห็นอะไร นี้ยังไม่เห็นค่ะ not yet It's okay. You'll get a sense of it because it's your experience. We want to make this a conscious memory so it cannot be subconsciously affecting you anymore. เดี๋ยวพี่จริงๆแล้วพี่ก็คือกำลังจะเห็นก็เห็นนะคะมันเป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่าเราจะนำประสบการณ์นี้ให้มาเป็นจิตสำนึกจะไม่เก็บอยู่จิตใต้สำนึกอีกต่อไป Reviewing something like this cannot take place on Earth. Nobody on Earth can show this stuff to anybody on Earth. It has to be beings who know what they're doing, provide you with a safe environment, surround you with very masterful presences of being. สิ่งนี้นะคะไม่มีคนบนโลกคนไหนทำได้หรือช่วยอะไรทำแบบนี้ให้กับพวกเราได้นะคะเราจะต้องไปอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยโดยที่มีเราเรียกว่า Master Being หรือ Being ที่สวยงามที่ดีมากๆนะคะอยู่ล้อมรอบพวกเราเพื่อปกป้องคอยปกป้องพวกเรา How long ago is what the images on the screen begin to show you planets, not Earth. Nothing threatening, just they're starting to show you an ancient scene. ถามว่าเกิดขึ้นเมื่อนานเมื่อไหร่เกิดขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะตอนนี้ที่หน้าจอเนี่ยมันเริ่มมีเห็นเป็นภาพดวงดาวขึ้นมาซึ่งไม่ใช่ดาวลูกของเราแต่เป็นช่วงดวงดาวที่เก่าแก่ You're going to begin to see the scenes whether you want to or not here because here you have true free will awaken you and you want to know. คือตัวตนของพี่เนี่ยนะคะคือพี่เห็นอยู่แล้วแต่ว่าพี่ต้องการจะเห็นมันหรือเปล่านะคะเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นฟรีวิวของพี่ที่ต้องการที่จะรู้เรื่องนี้ What happened to you then cannot happen to you again. The implant, the primary implant, says, we'll kill you, we'll eat you again if you ever remember. It's that kind of a program. Don't believe it because it's not true. สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นนะคะมันจะไม่เกิดขึ้นกับพี่อีกต่อไปแล้วนะคะมันเป็นโปรแกรมที่บอกว่าถ้าพี่พยายามจะไปเห็นหรือจำอะไรได้แล้วพี่จะถูกกินถูกฆ่าแบบนั้นอีกตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ We are not meant to have subconscious anything, much less subconscious minds. เราไม่ควรจะมีจิตใต้สำนึกใดๆเลยเราควรจะมีแต่จิตสำนึก That was recreated artificially and imposed upon us after we were caught. ซึ่งมันถูกสร้างขึ้นมานะคะแล้วก็ถูกฝังเอาไว้ตอนที่พวกเราหลังจากที่พวกเราถูกจับ Tyrants in the galaxy long ago, when they lost a war, would sneak around in ships and capture Galactic Alliance personnel whenever they could catch them too far away from safety, and then kill them and do this and put them on Earth with no memory, compelling them to reincarnate over and over again with no memory. ไทยแลนด์นะคะหลังจากที่พวกเขาแพ้สงครามอวกาศนะคะพวกเขาก็ทำแบบนี้นะคะขึ้นยานไปแอบจับใครที่ไหนอะไรก็ได้นะคะอาจจะไปอยู่ที่อาจจะไกลดวงดาวที่อาจจะดูแล้วเหมือนไม่ปลอดภัยแล้วก็ฆ่าแล้วก็ฝังอิมพลานต์เอาไว้แล้วทำให้มาเกิดบนโลกโดยที่ไม่มีความทรงจำเหลืออยู่
Karma and reincarnation were not created by a supreme being. They were created by tyrants. กรรมและการกลับมาเกิดใหม่นะคะไม่ได้ถูกสร้างมาจากพระเจ้าแต่ถูกสร้างมาจากไทแรนส์ This is the kind of thing you have to remember and awaken in order to advance. นี่คือเป็นสิ่งamazing นี่เป็นสิ่งที่พี่จะต้องจำเอาไว้นะคะเพื่อให้พี่ตื่นรู้แล้วก็คือวิวัฒน์ต่อไป You already have the courage necessary to be here. You wouldn't be here. เพราะพี่เองมีความกล้าหาญอยู่แล้วนะคะที่มาอยู่ที่นี่ได้ในวันนี้ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่กล้าแล้วพี่จะมาที่นี่ไม่ได้ในวันนี้ Fear that says don't look here is just a program. Here you're safe enough to realize this is true. มันเป็นความกลัวเท่านั้นนะคะที่บอกว่าพี่อย่ามาเห็นอย่ามาดูสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ What type of image, what kind of worlds, what do you see? Describe what you're seeing on those screens because it's showing you stuff now. ดาวเป็นแบบไหนมั้งคะให้พี่บรรยายมานะคะเพราะว่าตอนนี้พี่เห็นภาพอยู่บนหน้าจอ รู้สึกเหมือนเป็นแสงสีส้มๆค่ะสว่าง She sees like a bright orange light. Good. Now that bright orange light is going to take form and shape. แล้วแสงสีส้มสว่างนี้นะคะมันจะเริ่มปรากฏเป็นรูปร่างขึ้นมา Just watch further. Watch what's projected on the screen because it's going to be your own experience long ago. มองตามลงมองต่อไปนะคะบนหน้าจอเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ของที่เกิดขึ้นกับพี่เมื่อนานมาแล้ว I've been through this. Pari's been through it. A few other people have. More will on earth in time. So you can too. แล้วก็ผ่านเรื่องนี้มาแล้วพาริก็ผ่านมาแล้วและมีบางคนจำนวนหนึ่งก็ผ่านมาแล้ว และอนาคตก็ต้องมีคนมาผ่านเรื่องนี้นะคะ พี่ก็ผ่านมันได้เหมือนกัน How long ago? นานเท่าไหร่แล้วคะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ Pick a number. Hundreds of years, thousands of years, tens of thousands of years, hundreds of thousands of years. Just pick one. คือเลือกตัวเลขมาเลยค่ะว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่100 ปี1,000 ปีหรือเป็น10,000 ปีหรือกี่ปีมาแล้วเลือกตัวเลขมาเลยเห็นอะไรอะคะ 10,000 ค่ะ 10,000 years ago Remember this, here and now. You are correct. You got to let yourself know this because knowing is not a part of thought. You don't figure it out with data you've collected in your brain. Knowing is knowing in the Atma. And when you know something like this, you know it. ขอให้รู้ว่าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ การรู้นั่นคือการรู้ได้ด้วยตัวเราเองไม่ได้รู้จากความคิดซึ่งนั่นมาจากในสมองของเรานะคะ ตอนนี้คือพี่รู้จากแอตมา This happened 10,000 years ago. Where are you? เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ10,000 ปีที่แล้วถามว่าพี่อยู่ที่ไหน Usually starts out with a very pleasant scene, you know? พี่เริ่มต้นจากบรรยากาศรอบๆด้านในสวยงามทิวทัศน์ที่สวยงาม มีพื้นน้ำภูเขา She see water mountains Good. Yes. Keep going. ต่อ What are you ค่ะ doing? Where are you? พี่ทำอะไรอยู่พี่อยู่ตรงไหน เหมือนล่องเรือ Maybe she's on the boat On a boat. What's the Yeah. what's the boat look like? Must not be like one on Earth, right? Maybe a more advanced kind of boat? มันจะเป็นเรือที่ก้าวล้ำหน้ากว่าเรือของโลกเราหรือเปล่าคะ อืมไม่ชัดเจนค่ะ เป็นแต่ความรู้สึกว่ามันเห็นสิ่งรอบตัวสวยงามแล้วก็ใกล้อย่างใกล้ชิดแบบพาโนรามามาก She's not sure what she see but she say from how she feels but she feel the environment the scenes around her like panorama is very beautiful Yeah, correct. So are you on the deck of a boat? Are you looking at this scenery from standing on a boat or what? พี่อยู่ตรงดาดฟ้าเรือหรืออยู่ส่วนไหนของเรือคะ น่าจะอยู่ตรงที่สูงๆหน่อยค่ะ She said on the high place of the boat And where's the Maybe boat going? Is the boat taking you somewhere?
เรือไปไหนคะเรือกำลังจะพาพี่ไปไหน เหมือนเหมือนไปเที่ยวหรือไปดูอะไรสักอย่างค่ะ more like visit or she's going to see something Go ahead and go see it. ไปดูเลยค่ะ ก็คือมีแต่พื้นน้ำที่คล้ายๆทะเลสาบสวิตเซอร์แลนด์ประมาณนั้นเลยค่ะล่องทะเลสา she บ only see water like Switzerland lakes the lakes in Switzerland Okay. But it's not on Earth, is it? แต่ไม่ใช่บนโลกนะคะ ไม่ใช่ค่ะ no Does the planet feel a lot bigger than Earth? รู้สึกว่าดาวดวงนี้ใหญ่กว่าดาวโลกมากไหมคะ น่าจะใหญ่มากค่ะ yes very big It's daytime, middle of the day, right? เป็นช่วงเวลากลางวัน ใช่ไหม ใช่ คะ ค่ะกลางวันค่ะ yes ท้องฟ้าสว่างสดใส the bright sky What do you see in how many suns are in that sky? Not like มีดว Earth ง with one, there's more than one. มีดวงอาทิตย์กี่ดวงคะอย่างดาวโลกของเรามีดวงอาทิตย์หนึ่งดวงที่นั่นมีดวงอาทิตย์กี่ดวง เป็นความรู้สึกสว่างแต่มองไม่เห็นดวงอาทิตย์ค่ะ she feels very bright but she can't see the sun Well, sure you can. That's เห็น just ค่ะ you can see the sun in Thailand when you look at the sky, right? เห็นค่ะ เพราะว่าเวลาที่พี่มองไปบนท้องฟ้าบนโลกเราพี่ยังเห็นพระอาทิตย์เลยที่นี่พี่ก็เห็นค่ะ Same thing here. What do you see? ที่นี่พี่ก็เห็นค่ะ เห็นอะไรคะ Let yourself see it. It's right on the screens. ปล่อยให้พี่เห็นนะคะ มันอยู่บนหน้าจอนี่เอง เป็นแสงขาวๆค่ะ to see the white light You have a fear of suns, do you? พี่กลัวพระอาทิตย์หรือเปล่าคะ There's nothing to fear from a sun. ไม่มีอะไรจากดวงอาทิตย์ที่น่ากลัว I think what you're fearing is a bright light in your face, not the sun's. สิ่งที่พี่กลัวนะคะ ก็คือแสงสว่างที่อยู่ตรงหน้าพี่ไม่ใช่จากดวงอาทิตย์ You see behind you on the deck there is a triangular opening, like an interdimensional portal, a device, has a blue energy field in front of it. And you are heading to enter that to be transported somewhere else. ที่ด้านหลังเนี่ยนะคะของเรือของเด็กของเรือนะคะดาดฟ้าหรือสักอย่างนะมันจะเป็นเหมือนเป็นportable นะคะมันเป็นประตูเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็เป็นพลังงานสีน้ำเงินน่ะพี่กำลังจะเดินเข้าไปประตูนี้เพื่อจะถูกส่งไปที่ไหนสักที่หนึ่ง Describe yourself because you're a beautiful woman there, maybe about 38 or so, long hair. ให้พี่บรรยายลักษณะของตัวพี่เอง อายุน่าจะประมาณ38 ปีผมยาว เข้าใจว่า ที่รู้สึกคือผมยาวสีบรอนซ์ทอง blonde color the hair What do you look like? What color is your skin? You'll ผิว know สี it อะไร immediately. You'll know it immediately. Just a minute. All right. พี่รู้ได้ทันทีเลยค่ะ ผิวสีอะไรคะ รู้สึกเหมือนใส่ชุดสีฟ้าแนบตัวทั้งหมดนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าผิวสีอะไร she only see like she's wearing like the fit form the blue color so she cannot see her own skin color That's because that's a body you lost, but you can see it. You were happy there in this life, and you look 38, but you're several thousand years old at this life. คือเป็นเพราะความกลัวทำให้พี่ไม่เห็นนะคะ เป็นร่างกายที่พี่ถูกสูญเสียไปนะคะทำให้สูญเสียพี่ตอนนี้พี่กำลังมีความสุขนะคะอายุ38 ปี Let yourself see. You're safe here. You can see it on the screen. You don't have to try to do it. It just show itself to you. อนุญาตให้ตัวพี่เห็นเองนะคะ เพราะว่ามันอยู่บนหน้าจอนั้นแล้วแค่อนุญาตให้ตัวเองเห็น Do you know what color your hair is down to your shoulders? yeah she says it's golden blonde colors Okay.
You know what color your eyes are? ตาสีอะไรคะ สีเขียวค่ะ green And what color is your skin now? ผิวสีอะไรคะ That's it. What is it? เหลืองอ่อน like ivory or yellow light yellow Yes, yellow. Your hair is brown, but it's got a yellow. It's very unusual. It doesn't look like hair on Earth. You have a คือ thinner face, bigger eyes than an Earth human. คือผมเป็นสีน้ำตาลแต่ว่ามันมีเขาเรียกว่าประกายสีทองนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แตกต่างนะคะ แล้วก็ดวงตาเนี่ยกลมโตกว่าดาวโลกของคนบนโลก Do you have a sense that you are a scientist? มีความรู้สึกไหมคะว่าพี่เป็นนักวิทยาศาสตร์ Wearing a Galactic Alliance uniform would make sense. สวมใส่ชุดกาแล็กติกนะคะ ๆรู้สึกค่ะ yes You're taller than an Earth human woman, aren't you? พี่สูงกว่าร่างกายของคนบนโลกใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ สูง yes กว่า6 ฟุตกว่า6 ฟุต taller than 6 feet Yes. Normal for you. คือในชีวิตนั้นเป็นปกตินะคะ ร่างกายแบบนั้น You're trim. Obviously, a หุ่นบาง woman, but a humanoid, not human like human on Earth. ลักษณะเหมือนคนแต่ไม่ได้เหมือนกับคนบนโลกนะคะ Better. ดีกว่า 4-stranded DNA, not 2. DNA 4 สายไม่ใช่2 Telomeres don't shrink when cells divide in these bodies, so you're 2,000 years old at this point. เทโลเมียร์มันไม่ได้หดสั้นลงเมื่อเซลล์มีการแบ่งตัวนะคะ อายุประมาณ 2,000 ปีในร่างกายนี้ Means you were pretty advanced scientists at that point, yes? ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้ามากๆเลยใช่ไหมคะ It'd make you a target for a reptilian commando that might have found out where you're headed, if you catch my drift. มันก็คือจะเป็นเป้าหมายของเขาเรียกว่าผู้บังคับบัญชาของเรปทิเลียนนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่พอจะเดาเรื่องราวได้ It wouldn't have been expected. They sneak around like the cowards they are. When they used to do this stuff, they don't do it anymore, mind you. So it can't happen to you again. ซึ่งพวกเขาก็แอบไปจับคนอะไรกันมาแบบนี้แหละนะคะ ซึ่งแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแบบนี้อีกแล้ว You have a little bit longer earlobes than an Earth woman. คือติ่งหูเราจะยาวกว่าติ่งหูของคนบนโลก Thin, straight nose, lovely, beautiful woman, not from Earth. ก็คือผมจมูกเหมือนกับจมูกแหลมโด่งนะคะ ตรงน่ารัก You are alone here because you're going somewhere by yourself to do some research, and this was done deliberately by you. พี่อยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็พี่กำลังจะไปเขาเรียกว่าวิจัยอะไรของพี่So you're walking through this triangular energy field. It's a blue, shimmering energy field, and you disappear in it. แล้วพี่ก็เดินเข้าไปในเป็นเขาเรียกว่าประตูขนส่งนะเป็นที่เป็นสีน้ำเงินเป็นประกายสีน้ำเงินแล้วพี่ก็หายไป When you come out of an identical one on another planet, describe what you see. แล้วพี่ก็มาปรากฏอันหนึ่งที่เป็นประตูเนี่ยอีกอันหนึ่งที่อยู่บนดาวอยู่บนโลกเนี้ยนะคะ ให้พี่บรรยายพี่เห็นอะไร You can do it. It's beautiful. พี่ทำได้ค่ะมันสวยงาม เป็นเหมือนทางเดินยาวๆค่ะ to see like a long pathway Good. What color is this ground? What color is the pathway? ทางเดินสีอะไรคะ ใสๆค่ะ transparent Like crystalline, small, like sand? เป็นทางเดินเป็นคริสตัลหรือเป็นพื้นทรายคะ Just let yourself see it. You're there. Of course you can see it. Sure you can. Let yourself know. ทางเดินเป็นอะไรคะ
ไม่ชัดเจนค่ะ not very clear So there's something to be afraid of here, I guess, in your past, yes? มีอะไรน่ากลัวสำหรับในอดีตของพี่ทำให้พี่มองไม่เห็น But there's nothing threatening you yet. ไม่มีอะไรคุกคามพี่ตอนนี้เลยนะคะ So you look behind you, you see that triangular trans-teleportation device on a circular blue disc floor, and you're walking down this path towards a blue mountain range with real sharp points. พี่จะเห็นว่าประตูเทเลพอร์ตนะคะมันเป็นสีที่เป็นสามเหลี่ยมอยู่บนพื้นเจาะที่เป็นวงกลมแล้วก็มีทางเดินออกมาพี่กำลังเดินตรงไปเป็นภูเขาสีน้ำเงินซึ่งแบบยอดแหลมเลยนะคะ The path winds up the side of a small mountain and enters a beautifully formed horseshoe-shaped cavern. ทางเดินนี้มันก็เหมือนกับขยายกว้างออกมานะคะกลายไปเป็นเหมือนกับว่าเป็นทางเดินของมันก็เกือกม้าค่ะแล้วก็จะเห็นเป็นถ้ำ There are birds flying over here in flocks that are like almost like peacocks, beautiful feathers, big wings, and they're very beautiful to watch, and they're making these unusual calling sounds. มีนกเนี่ยนะคะบินออกมาเหมือนพีคอกกับพี่นกยูงนะจำไม่ได้แล้วนะก็คือมีขนอะไรสวยงามนะคะแล้วก็มีเสียงด้วยนะคะ Colorful like a peacock, but very elegant like a swan in flight. คือสีขนเนี่ยสีสวยงามนะคะแล้วก็ดูแบบสง่าอะไรประมาณแบบนั้นนะคะ You are a scientist who's very advanced in studying all forms of animals, sea life, animals, people, extraterrestrials. You make it a study to see how to interact with them. คือพี่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการวิจัยกับหมายถึงทำงาน เพื่อเราจะติดต่อกับสัตว์คนชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำสัตว์ทะเลสัตว์บกสัตว์อะไรต่างๆเหล่านี้กับคนเนี่ยพี่ก็คือศึกษาว่าเราจะทำการหมายถึงว่าสื่อสารกับพวกเขายังไง More advanced animals and birds and sea life actually are more intelligent than life on Earth, and they can speak with you, telepathically in particular. เพราะว่าสัตว์ที่อยู่บนดาวอื่นๆนะพวกเขาวิวัฒน์กับดาวโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ทะเลสัตว์บกนกอะไรต่างๆเหล่านี้พวกเขาสามารถที่จะสื่อสารทางจิตกับเราได้ These 5 birds, the one in the front and the female to the right, have just sent you a message welcoming you back to this world. You know them. มีนก5ตัวบินออกมาต้อนรับพี่นะคะตัวเมียจะอยู่ทางขวามือเนี่ยซึ่งเขาพูดบอกว่ายินดีต้อนรับกลับมายังดาวโลกนี้ Your aim is to get up into that cave, that cavern, that laboratory, and do some research on the plant and animal life that's on this planet, because there are no people here, no Galactic Alliance personnel. It's a garden paradise, a research facility place. พี่กำลังจะเข้าไปในที่เป็นถ้ำนะคะเพื่อเข้าไปทำการศึกษาเกี่ยวกับผักเกี่ยวกับพืชแล้วก็เกี่ยวกับสัตว์นะคะซึ่งนี่ก็คือเหมือนกับเป็นสถานที่วิจัยนะคะซึ่งเป็นที่ที่ได้รับการปกป้องแล้วก็ไม่มีใครอยู่ It's called Teleronton. ชื่อดาวที่นี่คือเทเลรอนทอน That's the name of this planet. คือชื่อดาวดวงนี้ Like those people that were caught before you or after you. It's on the edge of Galactic Alliance territory, but it does belong to the Galactic Alliance. ก็เหมือนกับคนอื่นๆนะคะที่ถูกจับแล้วก็ถูกฆ่านะคะส่วนใหญ่ดวงดาวต่างๆเหล่านี้ก็จะอยู่ตรงขอบของพันธมิตรกาแล็กติกอะค่ะ You now are walking on the path much further along. There's an Atma hovering above this body form you just described. พี่ก็คือเดินไปบนทางเดินเท้านะคะแล้วก็มีอัตมาลอยอยู่เหนือร่างกายที่พี่เพิ่งบรรยายไป You're from a race called Charantans. พี่มาจากเผ่าที่ชื่อชรอนทัน Many world systems in that organization, part of the Galactic Alliance. ก็มีระบบดวงดาวหลายดวงนะคะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรกาแล็กติก And you find yourself in the middle of these big blue-green forest trees that spiral upward. And you're walking down this path between them, headed towards that cave opening that goes to a laboratory.
คือพี่เห็นว่าพี่กำลังเดินอยู่ล้อมรอบขึ้นไปเหมือนกับว่าต้นไม้ต้นใหญ่ๆแล้วก็หมุนกันเหมือนกับเป็นสไปรัลนะคะแล้วก็เข้าไปข้างในก็คือเดินเข้าไปข้างในมันก็จะเป็นเหมือนเป็นห้องทดลอง Of course, you can see this on the screens. You're sitting in that chair, but you're actually like you're there. You know you're safe, but it's like you're reliving it in a way. ตอนนี้นะคะพี่นั่งอยู่บนเก้าอี้สีขาวแล้วก็กำลังมองไปบนภาพหน้าจอแต่ก็ให้ความรู้สึกว่าพี่ก็กำลังเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นเหมือนพี่อยู่ในเหตุการณ์นั้น And then you hear a rustling in the trees, and two beings grab you. They leap out and grab you. What do they look like? You're scared, of course. แล้วก็เหมือนกับมีบีอิงนะคะอยู่ด้านหลังต้นไม้นะคะคือต้นไม้มีการขยับแล้วก็มันเข้ามาหาพี่นะคะแล้วก็พี่กลัว They're much taller than you, 9 feet tall, very strong. They're not human. What do they look like? พวกเขาตัวโตกว่าพี่นะคะสูง9 ฟุตแล้วก็แข็งแรงมากๆพวกเขามีลักษณะยังไงคะ You can see it. Not pleasant. พี่มองเห็นค่ะมันอาจจะเป็นภาพที่ไม่น่าดู มีหางยาว long tail What's the skin like? What are their eyes like? Particularly, you'll notice the eyes. ผิวเป็นยังไงคะแล้วดวงตาเป็นยังไงเพราะพี่จะเห็นดวงตาชัดเจน Violet with red slits like a cat. ดวงตาเป็นสีม่วงนะคะแล้วก็ในตาสีแดงเหมือนตาแมว And they've grabbed your upper arms with these big, long, retractable claws that come out of their 5 fingers and a thumb like a person, but these are not human beings. พวกเขาใช้เหมือนกับกรงเล็บมือของเขาจับที่ต้นแขนของพี่นะคะซึ่งพวกเขาก็มีเล็บที่ยาวพวกเขาไม่ได้เป็นคน Third one comes out of the trees and shoots you with a type of a clear, transparent gun with a red beam. It surrounds you and you find you can't move. แล้วมีคนที่3หรือตัวที่3เนี่ยออกมาจากต้นไม้นะคะแล้วก็มีปืนที่เป็นแบบใสๆนะคะแล้วก็พอยิงไปที่พี่ทำให้พี่ขยับตัวไม่ได้ This being touches a little button on his belt buckle, and you are sent in a bright white light somewhere else. พวกเขาเหมือนคนในนั้นเขากดปุ่มตรงเข็มขัดของเขาแล้วพี่ถูกพลังงานที่เป็นแสงสีขาวแล้วทำให้พี่เหมือนกับถูกส่งไปที่ไหนสักที่หนึ่ง You're screaming inside, but you can't move your vocal cords, so คือ silent. ในใจพี่กรีดร้องนะคะแต่ว่าพี่ไม่เสียงพี่ไม่ออกมา And you find yourself chained to a wall, a crude wall. แล้วพี่ก็เห็นว่าตัวเองเนี่ยก็คือถูกเขาเรียกว่าอะไรคะล่ามโซ่ติดกับผนังนะคะผนังที่เป็นขรุขระ There are 3 of these beings, and this chamber looks like the inside of a cave. แล้วในนี้ก็มีบีอิงอยู่3 คนแล้วในนี้ก็เป็นเหมือนลักษณะบรรยากาศแบบถ้ำ You know it's aboard a enemy ship, or was an enemy. It's an enemy spaceship. ตอนนี้คือพี่ขึ้นไปอยู่บนยานแล้วเรียกว่าเป็นยานศัตรู So you're helpless. They've got you in a kind of a red field of energy. You can scream, you can make noise, but that just makes them laugh. พี่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะเวลาที่พี่ร้องกรีดร้องอะไรต่างๆเหล่านี้พวกเขาก็หัวเราะ You are an Atma hovering above this body. They can't harm the Atma. They can't implant the Atma. They can't do anything to who you are. But there's an energy field they surround, a red energy field, surrounds the outside of the Atma. And they're starting to program subconscious stuff there about this experience. พี่มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของพี่นะคะซึ่งพวกเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรแอตมาได้นะคะแต่พวกเขาส่งเป็นลำแสงพลังงานสีแดงไปอยู่รอบๆพลังงานรอบๆแอตมาและกำลังจะโปรแกรมอะไรบางอย่างไว้อยู่ที่นั่น You know it's a misuse of Galactic Alliance science that these beings robbed from a world they conquered before they were defeated. พี่รู้ว่าเทคโนโลยีนี้นะคะเป็นเทคโนโลยีของกาแล็กติกซึ่งพวกเขาเนี่ยขโมยมานะคะก่อนที่พวกเขาจะแพ้สงคราม They forced it, scientists they captured, to twist it, to implant subconscious control mechanisms. It was designed originally to free people from ever having implants.
ในเทคโนโลยีนี้นะคะมันก็คือเป็นการบังคับนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วก็ฝังด้วยจิตใต้สำนึกซึ่งในต้นกำเนิดของเครื่องมือเนี้ยจริงๆแล้วช่วยคนในการถอด implant ออก You're a very advanced scientist. You know this immediately. You know exactly what they're doing. พี่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้าวิวัฒน์มากๆกันนะคะพี่รู้ทุกอย่างและพี่รู้ว่าพวกเขากำลังจะทำอะไร They're sneaking around on a world where there's no other galactic alliance patrols, something you were probably warned not to do alone, but you did it anyway. พวกเขาก็จะไปแอบไปตามดวงดาวตามที่ต่างๆเหล่านี้นะคะซึ่งพี่เองก็ได้รับคำเตือนว่าไม่ควรจะมาคนเดียวแต่พี่ก็มา More than that, though, somebody probably tattled on you. Someone in the Galactic Alliance who they got to probably let them know you were going to go here this day. ไม่ก็มีบางคนในกาแล็กติกนะคะให้ข้อมูลกับพวกเขาว่าพี่จะมาที่นี่ในวันนี้ So, what are they doing? What are these three? We know what to call them, don't we? เรารู้ว่าเราควรจะเรียกพวกเขาว่าอะไรใช่ไหมคะแต่พี่รู้ก็พูด Terrifying. มาเลย Very muscular, very strong, walking upright with a tail. น่ากลัวรูปร่างแข็งแรงกำยำมากๆนะคะยืนก็คือว่าเดินตัวตรงสองขานะคะแล้วก็มีหางยาวเรียกเขาว่าอะไรคะ Now you're in the experience. What are they going to do with your body? ตอนนี้พวกเขากำลังจะทำอะไรกับร่างกายของพี่ You know what they do because they will come towards you. พี่รู้ว่าพวกเขาจะทำอะไรเพราะตอนนี้พวกเขาเดินเข้ามาหาพี่ They do things like whisper in your ear with long, sticky tongues and say, "Dainty morsel, there's nothing you can do. We have you at our mercy." คือพวกเขามากระซิบนะคะที่ข้างหูของพี่ใช้ลิ้นยาวๆกระซิบนะคะบอกว่าพี่ทำอะไรไม่ได้เพราะตอนนี้พวกเขาจับพี่มาได้แล้ว You're seeing this terrible thing, but you know you're safe aboard the Emerald Star Cruiser. This was a long time ago. พี่รู้ว่าพี่กำลังเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะแต่ว่าพี่อยู่ในยาน Emerald Star Cruiser ซึ่งปลอดภัยนะคะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว You've lived billions of lives. This is just one of many. พี่มีชีวิตมาเป็นพันล้านชีวิตนะคะนี่คือเป็นเพียงหนึ่งในพันล้านชีวิต It's called a primary implant review. ครั้งนี้เราเรียกว่าเป็นการรีวิวตัว primary implant We don't take the primary implant out. It's part of the subconscious mind that goes back billions of years that you shouldn't have had. What we do is review it so that it becomes a conscious memory, and then it can no longer affect you like it has been all this time. เราจะไม่มีการเอาตัว primary implant ออกนะคะเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับตัวเราเรียกว่าจิตใต้สำนึกซึ่งพี่เองก็มีมาเมื่อเป็นกว่าพันล้านปีแล้วนะคะดังนั้นแล้วเราจะทำเพียงแค่ให้เข้ามารีวิวเพื่อให้มันเป็นเพียงแค่ความทรงจำ They're reptilian beings, aren't they? พวกเขาเป็น reptilian หรือเปล่าคะ เป็นค่ะ Very Yes. hard to confront these things for me or anyone. What are they going to do? What do they do with your body? Describe it. Remember, you're the Atma hovering above it watching this. They're going to destroy your body. You know that. คือมันยากที่จะเผชิญหน้าเห็นเหตุการณ์นี้นะคะแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ของพี่ก็รู้ว่าพวกเขากำลังจะทำอะไรกับร่างกายพี่พวกเขากำลังจะทำลายร่างกายพี่ Your body means nothing to them. They want to implant, create a subconscious program on the outside of the Atma. They can't get into the Atma. They can't program an Atma. They can't harm an Atma. คือพวกร่างกายของพี่ไม่มีค่าอะไรสำหรับพวกเขาเลยนะคะแล้วพวกเขาก็จะฝัง implant ซึ่ง implant เนี่ยมันจะถูกฝังไว้ที่สนามพลังงานไม่ได้ฝังไว้ใน atma นะคะแต่ฝังอยู่ที่พลังงานรอบนอก atma They're very jealous of this because they don't think they have one. พวกเขาอิจฉานะคะเพราะพวกเขาไม่มีอะไรแบบนี้ They didn't invent the science and perverted it that makes it possible to implant. That was developed by the Galactic Alliance for another purpose. คือพวกเขาอิจฉาที่พวกเขาไม่มีเทคโนโลยีนี้นะคะเรื่องของ implant ต่างๆเหล่านี้ซึ่งเทคโนโลยีนี้มีการเขาเรียกว่าศึกษาทำการวิจัยโดย Galactic นะคะเพื่อช่วยคุณ You were part of the scientific team that developed the technology to keep beings from developing a subconscious anything.
พี่เองเป็นหนึ่งในทีมของนักวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งเอ่อช่วยให้ไม่มีเขาเรียกว่าช่วยให้ไม่มีจิตใต้สำนึกอะค่ะ Obviously, that makes you a target, doesn't it? และนี่ก็คือมันเห็นชัดเลยนะคะพี่เลยกลายมาเป็นเป้าหมาย Understand, as a Galactic Alliance personnel, you would have known these soldiers of evil were more conditioned at birth by their emperor and their police than you could have even survived. So they act out of terror of superior beings. ซึ่งพี่ก็รู้นะคะว่าทหารเนี่ยเหมือนกับเป็นทหารปีศาจนะคะซึ่งพวกเขาเองก็คือเติบโตมาด้วยเขาเรียกว่าจักรพรรดิจักรวรรดิของเขาเนี่ยซึ่งโหดเหี้ยมโหดร้ายกว่านี้ถ้าเกิดพี่ไปอยู่ในดินนั้นพี่ก็ไม่รอดเหมือนกัน So it's the first time this is being brought out to the public. You look above these reptilians and you see the Atma they don't think they have. There's a darker energy red field around them than what you have around you. ซึ่งอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เรานำออกมาเป็นที่สาธารณะพี่มองไปที่แอตมาเหนือร่างกายของพวกเรปทิเลียนนะคะจะเห็นเป็นพลังงานสีดำกว่านะคะดำก็คือสีแดงเป็นแดงเข้มไปออกทางดำนะคะอยู่ล้อมรอบพวกแอตมาของเขา Even though you're in terror, you understand this. แม้พี่จะอยู่ในความกลัวนะคะแต่พี่ก็เข้าใจเรื่องนี้ Now, you describe what they do to that body. Be brave. It's in the past. It can't happen to you again. Make it a conscious memory what happened. ตอนนี้ขอให้พี่กล้าหาญนะคะและขอให้พูดออกมานะคะว่าพวกเขากำลังจะทำอะไรกับร่างกายของพี่เรามาทำเรื่องนี้ให้เป็นเพียงความทรงจำ คิดว่าเกี่ยวกับหัวใจเนี่ย do something to her heart What? Describe it. ทำอะไรคะ เหมือนควักหัวใจ like open her heart cut her heart Big retractable claws, right? Very sharp. คือใช้กรงเล็บของเขาใช่ไหมคะที่คมมาก ค่ะ ๆ yes But they would have wanted to torture you. Just cutting your heart out's quick death. So what do to the rest of your body while you watch? คือพวกเขาต้องการที่จะทรมานพี่ก่อนนะคะเพราะว่าการควักหัวใจมามันก็คือตายทันทีนะคะถามว่าพวกเขาทำอะไรร่างกายขณะที่ร่างกายของพี่ขณะที่พี่กำลังมองเห็นร่างกายพี่ น่าทำตัดแขนขาประมาณนี้ค่ะ like cut her legs and arms What do they do with them when they cut them off while you're dying? เมื่อเขาตัดขณะที่พี่กำลังตายพวกเขาทำอะไรกับแขนขาของพี่ To terrorize you further, what do they do in front of you? เพื่อทำให้พี่กลัวกว่านี้นะคะพวกเขาทำอะไรต่อหน้าพี่ That's right. กิน eat them Yeah. Now you're dying or dead by now. They're not interested in the body. They're going to put a big old red energy field around the Atma, a heavy electromagnetic field. And the next thing you know, you're on Earth 10,000 years ago, in some country, walking around, often as a child. พวกเขาไม่ได้สนใจร่างกายของพี่นะคะแต่ตอนนี้คือเขาเอาพลังงานที่เป็นบีมเอเนอร์จีสีแดงอยู่ล้อมรอบแอตมาของพี่นะคะแล้วให้พี่เนี่ยมาอย่างโลกใบนี้เมื่อประมาณ10,000 ปีที่แล้วลักษณะเหมือนกับว่ามันน่าจะเป็นหลายๆคนก็คือจะเริ่มจากการเป็นเด็กนะคะ What do you see? พี่เห็นอะไรคะ The worst is behind you now. Now you want to see where you were placed against your will with no memory. ตอนนี้นะคะพี่ก็คือสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันเป็นความทรงจำไปแล้วนะคะแต่มาเห็นว่าตอนนี้คือพี่กำลังอยู่ที่ไหนคะ It happened to all of us. Do not feel singled out. Happened to me, happened to Pari, happened to you. เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะไม่ต้องกังวล How old are you? อายุเท่าไหร่คะ You'll just know. พี่รู้เอง You can do it. How old are you? You're on Earth. There's no reptilians, no threat. พี่ทำได้ค่ะตอนนี้ไม่มีเรปทิเลียนไม่มีค่ะคำขู่คุกคามใดๆนะคะ
They put you in a body and kicked the owner of that body out. Didn't kill it. They can't harm an atma, but they can force it out and force you into it. So you would have looked around and been bewildered because you don't know where you are. พี่อยู่ในร่างกายของคนคนหนึ่งนะคะซึ่งพวกเขาบังคับให้เจ้าของคนที่แอดมาเดินออกไปแล้วก็บังคับให้พี่เข้ามาอยู่ในร่างกายนี้อีกนะคะซึ่งตอนนี้พี่เดินอยู่พี่ไม่รู้ว่าพี่อยู่ที่ไหน Remember, the implant program says reincarnate with no memory or we'll eat you alive again. It's just a program. They can't do that again. They're not even in our part of the galaxy. เพราะว่าไอตัวโปรแกรม Implant เนี่ยนะคะมันบอกว่าให้กลับมาเกิดใหม่ถ้าไม่อย่างนั้นจะถูกกินแบบนี้อีกนะคะซึ่งตอนนี้พวกเขาไม่ได้อยู่ในกาแล็กซี่ของเราแล้วนะคะ They're all being changed, including the little gray guys that used to abduct people. They're being returned to their natural state. ซึ่งพวกเขาเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรปทิเลียนหรือพวกเกรย์นะคะพวกเขาก็กำลังถูกเปลี่ยนแปลงเหมือนกันกำลังกลับไปสู่การเป็นตัวตนที่แท้จริงของเขาหมายถึงคนดีนะ You will know, are you an adult, male, female, or a child? พี่เป็นร่างกายของผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายหรือเป็นเด็กคะ เป็นเด็กค่ะ child How old? อายุค่ะ น่าจะประมาณ5-6 ขวบค่ะ 5 to 6 years 5 to 6 years old Are you a little girl or a little boy? เป็นเด็กหญิงหรือเด็กชายคะ ไม่ชัดเจนค่ะ not clear Sure it is. ไม่ What ชั are ดค่ะ you, a little girl or a little boy? You're looking at this at the Atma, sitting in a white leather chair aboard the Emerald Star Cruiser, so you can see it. เพราะว่าแอดมาของพี่นะคะที่อยู่เหนือร่างกายทางพลังงานที่นั่งอยู่บนเก้าอี้หนังสีขาวอ่ะพี่แอดมาพี่เห็นอยู่ค่ะกำลังมองดูอยู่ This is the easy stuff. Getting killed by reptilians, that's the hard part, and that's behind you now. คือไอส่วนที่ยากอะนะคะที่ถูกฆ่าตายเนี่ยมันผ่านไปแล้วนะคะอันนี้คือเป็นส่วนที่ง่ายกว่า คิดว่าเป็นเด็กผู้ชายค่ะ like a boy A boy, okay, nothing wrong with that. This is the body they randomly stuck you in. 10,000 years later, in between other worlds, and you've had a lot of lives here, brings you up to the present life you have. Except there's one big difference. ก็คือเป็นเขาเรียกว่าบังคับให้มาอยู่ในร่างกายของเด็กผู้ชายนี้โดยเรียกว่าเป็น random อะนะคะซึ่งทำให้มาอยู่ที่นี่นะคะโดยที่เราจำอะไรกันไม่ได้ Now you know how you got to be on Earth, and it wasn't yesterday. ตอนนี้พี่ก็รู้แล้วนะคะว่าพี่มาทำให้อยู่บนโลกนี้ได้ยังไงมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ So you've had other lives. You can explore those on your own when you have the courage to do so, because this doorway is now open for you. ทีนี้พี่ยังมีชีวิตอื่นของพี่ซึ่งพี่จะต้องเข้าไปสำรวจศึกษาด้วยตัวเองนะคะเพราะตอนนี้เราเรียกว่าประตูนี้เปิดไว้ให้พี่ได้เข้าไปศึกษาแล้ว To be 2,000 years old as a Galactic Alliance scientist 10,000 years ago is a very high intelligence and IQ, telepathic, photographic memory, all that stuff, and much more. So you're able to bring more of this intelligence with you back to the life you have on Earth. ตอนนั้นที่พี่มีเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่วิวัฒน์มากๆอายุ 2,000 ปีในช่วงเวลาที่ 10,000 ปีก่อนนะคะเรื่องของจิตสำนึกความรู้ความสามารถในของพี่เนี่ยมีมากมายนะคะซึ่งพี่สามารถจะนำความสามารถนั้นกลับมายังโลกนี้ได้ร่างกายนี้ได้ Now you're standing in a circle of beings with all of us around Torellian near the planet Earth where we started this journey. ตอนนี้พี่มายืนอยู่เป็นวงล้อมรอบๆทอร์เรียนกับบีอิงคนอื่นๆนะคะที่บรรยากาศนอกโลกตอนที่เราเริ่มต้นเจอร์นี่กัน Of course, you are perfectly safe. แน่นอนว่าพี่ปลอดภัยค่ะ This happened 10,000 years ago, เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 10,000 ปีก่อน and now it's conscious. และตอนนี้ก็คือกลับมาเป็นจิตสำนึกแล้วนะคะกลับมารู้แล้ว It doesn't scare you or terrorize you now. It's just a memory, it's a recording, and it's implanted subconsciously so that you won't wake up. You won't remember. Well, too bad, because you're waking up anyway. เพราะตอนนี้นะคะไอ้จากที่มันเป็นจิตใต้สำนึกก็คือการมาเป็นจิตสำนึกแล้วพี่รู้เรื่องนี้แหละรู้เรื่องนี้แล้วนะคะไอ้โปรแกรมที่คอยบอกว่าอย่าตื่นอย่ารู้อย่าจดจำอะไรนะคะมันทำอะไรพี่ไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้พี่ก็มารู้มาจำอะไรได้แล้ว
I don't think you quite yet realize how rare such a guided journey as this really is. พี่อาจจะยังไม่รู้นะคะว่าในการไกด์นำทางแบบนี้ซึ่งมันเกิดขึ้นได้น้อยมากๆเลยนะคะ The kind of care that they take, not just from me, from many beings, the patience that gets you into seeing something that will help you remember who you are. การใส่ใจที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากสกอตคนเดียวนะคะแต่ว่ามาจาก Master Being ต่างๆเหล่านี้นะคะและความอดทนต่างๆของพวกเขาทั้งหมดนะคะเพื่อให้พี่ได้จำตัวเองได้ว่าพี่คือใคร The reptilians that used to do this kind of thing very rare, once in a while and stick people on Earth like a prison planet without telling anybody, Galactic Alliance didn't even know where some of their people were going. เรปทิเลียนเขาก็ทำแบบนี้นะคะแล้วก็มาจับคนไว้บนโลกนี้แล้วทำอะไรกันทำให้คนจำไม่ได้นะคะซึ่งกาแล็กติกเองในตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าคนหายไปไหน They mask the energy frequency of your own Atma, which emanates from the core of your being, with a false frequency around the outside of it, so you can't be detected. It wasn't until a few years back that Galactic Alliance people found out how to find their own people. Guess where they found that they were? คือวิธีการที่ไทรันหรือเดพิเลียนเขาทำเขาเปลี่ยนพลังงานคือแต่ละคนจะมีพลังงานของตัวเองอยู่นะคะเขาเปลี่ยนพลังงานแล้วก็ใส่พลังงานรอบนอกมาเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นทำให้การแลคติกเขาไม่สามารถจะ track พลังงานตรงนี้เจอแต่ว่าเมื่อไม่กี่ปีก่อนพอการแลคติกนี้เขาก็ได้เจอแล้วเขามีวิธีการที่ทำให้เจอนะคะแล้วเขาก็เดาสิคะว่ามาเจอคนของพวกเขาที่ไหนกัน They found that they were on Earth. ก็มาเจอว่าพวกเขาก็มาอยู่บนโลกนี้แล้วค่ะ With no memory, โดยที่ไม่มีความจ terrified to remember who they are, ำกลัวที่จะรู้ว่าตัวเองคือใคร which is why this Galactic Alliance and its personnel and master teachers are more present in and around this planet than they ever were before. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเจ้าหน้าที่ของการแลคติกหรือ Master Being อื่นๆนะคะเขามาอยู่ในโลกของเราหรืออยู่รอบๆนอกโลกของเรามากกว่าที่เคยทำมาในอดีต Primary implant cannot be removed. Nobody on Earth saying that is telling the truth because they may not know any better, but that would kill your physical body. These are diabolical things. You just need to know what's in it because then you can exercise more mastery and gain back your higher faculties. ไม่มีคนบนโลกคนไหนไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ตามนะคะไม่มีใครสามารถที่จะเอาตัว primary remove ออกไปได้ถ้าเกิดเราออกไปนะคะจะทำให้เราตายนะคะคือร่างกายเราตายเพราะว่าโปรแกรมนี้มันถูกออกแบบมาแบบนี้เราทำได้เพียงแค่เข้าไปเข้าใจเรื่องราวนะคะแล้วทำให้มันเป็นความทรงจำ Before you had any implants or primary implants, long ago in galactic history, all of us began to forget how to go back across the void and go home. นานมาแล้วก่อนที่พวกเราจะถูกฝังด้วย implant นะคะพวกเราเองก็ต่างก็ลืมที่จะกลับบ้าน So going on the long distance journeys above the void is very important to help you recover the higher faculties that are dormant or just plain turned off. การออกเจอร์นี่ไปไกลๆไปเหนือดินแดนของความว่างขึ้นไปเนี่ยนะคะนั่นคือเป็นการนำความสามารถของพวกเราและการรู้ของพวกเรานั้นนะคะกลับมาและเป็นการเปิดเขาเรียกว่าหยดน้ำความสามารถของพวกเราขึ้นมาให้ใช้การได้ใหม่ Back on Earth, when you wake up that body in the next few days and in the next few weeks, you begin to notice you're smarter. You're capable of understanding everything that went on in this journey when you play it back a second time. ตอนนี้กลับมาที่โลกนะคะ2-3 วันหลังจากนี้พี่กลับมาฟังวิดีโอนี้ใหม่นะคะพี่จะสามารถเข้าใจเรื่องราวของวันนี้ได้ดีมากขึ้นแล้วก็มีความฉลาดอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้น That's good. It happens just like that. มันจะเกิดขึ้นแบบนั้นเองค่ะ Very difficult to see these kinds of things. มันยากที่จะเห็นเรื่องราวที่จะดูเรื่องราวแบบนี้นะคะ One thing you need to remember, though, is that you're safe, you're not threatened. They aren't even ever going to do that again in Galactic Alliance history. They're changing right now. สิ่งที่บอกตัวเองนะคะว่าพี่ปลอดภัยและเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเพราะว่าพันธมิตรของกาแล็กซี่เองทุกอย่างพวกเขาเองก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยแล้วเหมือนกัน Understand, if reptilians and greys and other tyrant natures ever had the sway, ever could have, they would have taken over this Earth. There's never been a threat to this Earth from outer space.
ก็ถ้าเกิดว่าตอนนี้ยังมีเกรย์หรือเมดิเทเรียนอยู่นะคะพวกเขาก็เข้ามาครอบครองโลกของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้พวกเขาไม่ได้อยู่ในอวกาศอยู่ในโลกของเราแล้ว It's a long journey because it took you a long time to see this. มันก็เป็นการออกเจอร์นี่ที่ยาวนิดนึงนะคะเพราะมันใช้เวลาให้เพื่อนานที่จะให้พี่ได้เห็น This is a good thing. แต่เป็นเรื่องที่ดีค่ะ You won't have nightmares about it. It's a conscious memory of a life 10,000 years ago. พี่จะไม่ได้ฝันร้ายกับเรื่องนี้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นเพียงเรียกว่ากลับมาเป็นจิตสำนึกซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ10,000 ปีที่แล้ว Would you like to express what you've experienced? อยากจะพูดอะไรไหมคะกับประสบการณ์ของพี่ ตอนที่ก่อนที่จะที่ทอร์เรียนถามว่ามีอะไรที่รบกวนจิตใจคุณก่อนที่จะออกคำถามนี้เนี่ยพอผ่านมาถึงว่าได้เห็นรู้เรื่องราวแล้ว มันก็คือความรู้สึกที่ถูกพัดพากรอคอยหรืออย่างเศร้าส้อยความรู้สึกนี้จะมีมาตลอดสำหรับพี่ความรู้สึกที่รอคอยอย่างโศกเศร้าอะไรสักอย่างค่ะ starting from Victorian telepathics what's trouble her the fears that trouble her and till the time she sees what happened in her primary implant review she feels like she had this feeling for many years feel very grief very sad and waiting for something Of course. Because you lost a great life. You probably had a husband, kids, gone. Happened to me. Happened to everybody on this planet. So you don't need to fill in misery about what happened way back then. Because that's in the past. But being aware of what happened, that's the most important thing. ก็คือแน่นอนละค่ะว่าหลายๆคนนะบางคนก็คือมีลูกมีสามีมีครอบครัวอยู่ที่บ้านมันก็เกิดขึ้นกับทุกคนนี่แหละค่ะของพวกเราก็คือเหมือนกันแต่ว่าอย่าไปเอาความเศร้าโศกตรงนั้นนะมาเป็นหลักแต่ว่าแค่ให้เรามาโฟกัสในจุดที่ว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา Not to frighten you, not to threaten you. Here's no threat. That's long gone. They can't come back into this solar system and they don't want to either. คือมันไม่มีอย่าเอาตรงเนี้ยมาทำให้ชีวิตเราอยู่ในความกลัวหรือรู้สึกว่าเราถูกข่มขู่นะคะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานานแล้ว This problem with those tyrant races was solved by people like Opelum, Torellian, Galactic Alliance Council, and Master Teachers. There's no problem like this anymore out in space. ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นแล้วในอวกาศนะคะถูกแก้โดยMaster Opelum, Torellian หรือGalactic ต่างๆเขาเป็นคนแก้ปัญหานี้ให้แล้ว Which means there's no problem for you anymore this way either. ก็หมายความว่าพี่เองก็ไม่มีปัญหานี้ต่อไปแล้วเหมือนกัน Primary implant cannot be removed at this time on Earth. The technology is not on this planet, and people aren't ready for that because it would mean the removal of all the subconscious mind and replacing it with something else. And that involves all the bodies you're running. It involves you working in the higher worlds too. It's very involved. คือตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะเอาตัวimplant ออกไปได้นะคะเพราะมันจะเชื่อมโยงกับตัวที่เราเรียกว่าจิตใต้สำนึกทีนี้โลกเราตอนนี้ไม่มีเทคโนโลยีตรงไหนที่จะเอาตรงนี้ออกได้แต่ทีนี้มันต้องอาศัยความช่วยเหลือจาก Master Being ต่างๆเพราะเวลาการเอาออกมันคือเอาออกทั้งหมดเลยที่เรามีการสร้างสรรค์เคยสร้างสรรค์อะไรเอาไว้เนี่ยนะคะมันจะต้องมีการแทนที่ด้วยพลังงานของฮิวแล้วเราต้องกลับไปร่วมกันสร้างสรรค์แล้วกลับไปที่ upper world เพื่อร่วมในการเปลี่ยนแปลงIt's all tied together. You do not have that threat anywhere in your future or present. It's gone. ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันไปหมดนะพูดถึงตัว implant นะคะทีเนี้ยไอสิ่งที่เกิดขึ้นimplant ที่เกิดขึ้นกับพี่มันจบไปแล้วมันหายไป I'm แล้ว relaxed. relax ในหลังจากที่มีการรีวิว primary เนี่ยมันก็คือเป็นงานของคุณแพรรี่และสกอตเนี่ยเป็นการยืนยันว่าจิตวิญญาณและแอตมาเนี่ยคือตัวตนที่แท้จริงเพราะว่าตอนนี้มันมีคนสองกลุ่มใหญ่ๆคือหนึ่งตื่นรู้แล้วก็คิดว่าตัวเองเรียนรู้บางอย่างไม่ว่าจากความเชื่อต่างๆแล้วเขาก็ถ้าหากเขาจากโลกนี้ไปเขาไปต่อเองได้กับอีกกลุ่มหนึ่งมีความอันนี้เป็นกลุ่มใหญ่ที่มีความเข้าใจว่า
เมื่อตายคือจบคือผู้ใหญ่หลายคนจะบอกว่าเดี๋ยวก็ได้พักแล้ว หมายถึงว่าเดี๋ยวเขาตายเขาก็พักแล้วคือมันจะจบยุติแค่นั้นคือคนไม่รู้ว่ามันไม่ใช่จบแค่ร่างกายตายค่ะเขามีความเชื่อมาก After, because she wants to share this, and it's very helpful and useful for others who listen to these videos too. She wants to share there are two big groups of people here in Thailand. Okay, the first thing that is good, you and this work has confirmed to people that we are the Atma, not the body. This is very important. Yeah. And because these two groups, one of the groups said, after we die, after we lose this body, that we can just go on by ourselves, you know. And the second group, like once we die, everything finished, stop, done. You know, no more life, no more. Well, okay, but be careful. People who are terrorized with a subconscious implant, fanatic religious people, be careful who you speak to because they'll react defensively. They'll want to defend their fear. They'll want to keep stuck. So be careful. Make sure it's people that are receptive, that want to know. Okay? สำหรับคนที่กำลังดูวิดีโอนี้ด้วยนะคะพี่ละขวัญขอบคุณนะคะก็คืออยากจะบอกด้วยสกอตก็บอกว่าขอให้ระมัดระวังสำหรับเราถ้าเกิดเราจะไปพูดอะไรกับใครโดยเฉพาะสำหรับคนที่มีความเชื่อในเรื่องของศาสนาหรือความเชื่ออะไรบางอย่าง ถ้าเราไปพูดแบบเนี้ยเพราะว่าเขามีจิตใต้สำนึกของความกลัวเขาจะต่อสู้เรากลับทันทีเลยฉะนั้นจะพูดอะไรขอให้ระมัดระวังเวลาไปพูดกับคนอื่นนะ What's awake in you now, whether you know it or not, Luxkwan, is right discrimination. It's one of the highest faculties. It gives you the wisdom to know when to speak and when not to speak, and to who. คือตอนนี้พี่ละขวัญก็คือเราเรียกว่าเป็นผู้ที่ตื่นอ่ะนึกออกไหมคะเราจดจำอะไรของเราได้มากขึ้นอ่ะเราเองเราจะฉลาดในการที่เราจะเลือกทางของเราเองว่าอะไรที่เราควรพูดหรือเราไม่ควรจะพูด Terrellian is very masterful at this kind of thing, in particular, and he'll help you tonight when you're out of your body to understand more of who to speak to and when. It's a flow of the hue through you. เดี๋ยวคืนนี้ทอร์เรียนจะมาช่วยพี่ละขวัญได้มากขึ้นเพราะว่าทอร์เรียนคือเป็นมาสเตอร์มีความเชี่ยวชาญอะไรเก่งมากๆอะนะคะซึ่งจะช่วยพี่ในเรื่องของบอกว่าเราควรจะพูดอะไรกับใครแบบไหนยังไงหรือไม่ควรพูดอะไรแบบนี้คือให้พลังงานฮิวส่งผ่านพี่ Trying to save people that don't want to be saved by you is a mistake. พยายามจะช่วยเหลือคนอื่นโดยที่พวกเขาไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากเรานะคะเป็นความผิดพลาด When they're ready, they come forward. But there are people who are ready to want to know this. So, sure, tell whoever you wish about it, but listen to your heart. Listen to you without fear. Go into the hue a little bit, no fear. And then make a decision about who to speak to after that. การที่เราอยากจะช่วยเหลือใครนะคะเขาจะเดินออกมาเองให้เราได้ช่วยเหลืออะไรต่างๆเหล่านี้นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าอะไรกับใครอย่างเงี้ยนะคะเราก็ไม่ต้องไปพูดกับเขาพี่ละขวัญประมาณนี้เนาะ It's not a question of courage. You've got lots of courage. It's just having more of your higher faculties available to you so you make better decisions with people. ตอนนี้เราไม่ต้องพูดถึงความกล้าเพราะพี่ละขวัญก็มีความกล้ามากๆที่มาในการวันนี้นะคะแต่เรากำลังพูดถึงการนำความสามารถของเรากลับมานะคะซึ่งทำให้เราสามารถที่จะเลือกปฏิบัติหรือจะพูดอะไรกับใครได้แค่ไหน Best way is to ask some questions of people, innocent, and find out where they're coming from first. Groups. One is very negative, you're dead, that's it. The other is you go to some other place where you can decide what to do when your body dies. Neither one of those two things are accurate. คือก่อนที่พี่จะคุยอะไรกับใครพี่ควรจะรู้ว่าเขามาจากกลุ่มไหนความเชื่ออะไรประมาณแบบนี้นะคะแล้วถามว่าถ้าเกิดหลังจากตายแล้วไปไหนอะไรยังไงเนี่ยนะคะคือทั้งสองกลุ่มที่เราพูดมามันไม่ถูกต้องนึกออกไหมถ้าเกิดเราตามในงานของเรานะคะ I'm going to bring this recording to a stop.